หลีไปไอ้คนกวาดพื้นมาตั้งหลายปีวิทยายุทธก็ไม่มีเป็นตัวถ่วงของวัดเซาหลินช้าพระพุทธองค์ตรัสว่าสรรพสัตว์เท่าเทียมกันการกวาดพื้นก็เป็นการบำเพ็ญเพียรอย่างหนึ่งบรรลุเป็นพระพุทธเจ้างั้นเหรอฝันไปเถอะข้าว่าชาตินี้เจ้าก็มีชะตาได้แค่กวาดพื้นๆจะไปเสียเวลาเสวนากับไอ้กระจอกนี่ทำไมไปกันเถอะได้ยินว่าองค์หญิงเจ้าหยางจะมาไหว้พระอีก7 วันนางก็จะไปแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์แล้วพวกเราไปดูกันเถอะว่าองค์หญิงผู้โชคร้ายคนนี้หน้าตาเป็นอย่างไรแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์เหรอน่าสงสารจริงแต่ว่าเป็นองค์หญิงนี่นาเกิดมาก็เพื่อการนี้อยู่แล้วก็แค่ชะตากรรมเท่านั้นแหละการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์คือชะตาของข้าอย่าแก้แค้นให้ข้าๆจีซิลชีซิลท่านอาจารย์ได้โปรดช่วยชีซิลด้วย โยมแม่นางผู้นี้บุญกุศลบริบูรณ์แล้ว ได้เข้าสู่วัดสงสารแล้วเจ้าจงปล่อยวางเถิด ทำไม เป็นเพราะไอ้ชะตากรรมเฮงซวยนี่น่ะเหรอ สรรพสัตว์ล้วนลอยคออยู่ในทะเลทุกข์บ้างก็ถูกกิเลสครอบงำบ้างก็บาดเจ็บจากภัยสงคราม มีเพียงการบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น จึงจะมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ โยมท่านมีวาสนากับพระพุทธองค์ พระธาตุของอาตมาสามารถช่วยต่ออายุให้ท่านได้500 ปี ช่วยให้ท่านบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า ในช่วง500 ปีนี้ ท่านต้องสวดมนต์ภาวนาทั้งวันทั้งคืน ห้ามผิดศีลข้อฆ่าสัตว์ ห้ามใช้พลังที่แท้จริง รอจนกว่าจะครบกำหนด500 ปี เมื่อกายาทิพย์รวมตัวกัน ท่านก็จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า ก็จะสามารถโปรดสรรพสัตว์ได้ เปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ สิทธิ์สีเหลี่ยวเฉิน ขอใช้เวลา500 ปีในการบำเพ็ญเพียรเพื่อแลกกับความสงบสุขของสรรพสัตว์ก็ใช่นะสิชะตาขององค์หญิงก็เป็นแบบนี้แหละมีไว้เพื่อแลกกับความสงบสุขของชายแดนก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่า ถ้าจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า ก็เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรียกว่าชะตากรรมนี่ แค่เจ้าเนี่ยนะไอ้กระจอกที่กวาดพื้นเป็นอย่างเดียวยังจะคิดเปลี่ยนชะตาขององค์หญิงอีกเหรอข้าว่าเจ้าคงกวาดพื้นจนโง่ไปแล้วละมั้งวันนี้ให้ข้าสั่งสอนเจ้าสักหน่อยเถอะจะได้เจียมตัวซะบ้างเหลืออีกแค่3 วัน ก็จะครบกำหนด500 ปี จะมาล้มเหลวในตอนสุดท้ายไม่ได้ไร รังแกหลวงจีนน้อยที่กวาดพื้นมันเก่งตรงไหนกัน ถ้าเก่งจริงก็ไปสู้กับทหารหยวนถิงในสนามรบสิ เจ้าเป็นใครกล้าดียังไงมายุ่งเรื่องของข้าสิทธิ์พี่หุ้ยหนังนางคือองค์หญิงเจ้าหยาง ที่แท้ก็คือองค์หญิงเจ้าหยางนี่เองอาตมาคารวะองค์หญิง หลวงจีนน้อย เจ้าไม่ต้องกลัว มีข้าอยู่ทั้งคน
ซิวซิวชี้ซิวเป็นเจ้าจริงๆหรือใคร ข้าเอง คุณหนูซิ่วดึกดื่นป่านนี้มาที่หอคัมภีร์มีธุระอันใดหรือ วัดเซาหลินน่าเบื่อจะตาย ข้ามาที่หอคัมภีร์ เพื่อหาดูว่ามีอะไรสนุกบ้างไหมหนังสือนิทาน ในหอคัมภีร์มีเพียงพระสูตรและคัมภีร์ยุทธไม่มีหนังสือนิทานหรอก ใครว่าไม่มีนี่ไงล่ะ เอาคืนข้ามาอันนี้ดูไม่ได้ คงไม่ใช่ว่าหลวงจีนน้อยอย่างเจ้าตะบะ แตกแอบซ่อนภาพลามกรอาจารย์ไว้หรอกนะ ให้คุณหนูอย่างข้าได้วิจารณ์สักหน่อย ราชวงศ์ใต้ปีที่ 11 ทัพหยวนถิงปราชิดเมือง องค์หญิงอันหยางถูกบังคับให้แต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ ไปกับข้าเถอะหยวนถิงคือถ้ำเสือไปแล้วต้องตายแน่ ถ้าข้าไปแล้วราษฎรจะเป็นอย่างไร ลืมข้าเสียเถอะ ข้าตกลงแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์แล้ว เหตุใดยังไม่ถอนทัพพอ แต่งงานเชื่อมสัมพันธ์อะไรกันมันก็แค่เรื่องที่ราชวงศ์ใต้ของพวกเจ้าใช้กลบเกลื่อนเรื่องยกดินแดนจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามก็เท่านั้นแหละ องค์หญิงอะไรกันก็แค่ของที่ถูกทอดทิ้งเป็นของเล่นเท่านั้น รอให้พี่น้องใต้บัญชาของข้าเล่นจนพอใจแล้ว ก็จะตัดหัวของเจ้ามาทำเป็นจอกกล่าว ข้าคือองค์หญิงใหญ่แห่งราชวงศ์ใต้ ยอมตายดีกว่ายอมถูกหยาม จีสิวข้าจะพาเจ้าหนีไป จีสิว ราชวงศ์ใต้ปีที่ 11 500 ปีก่อน หลวงจีนน้อย เรื่องในหนังสือนี่เป็นเรื่องจริงเหรอ เสด็จพ่อบอกว่าข้าจะได้แต่งงานกับครอบครัวที่ดี มีเนื้อวัวเนื้อแกะให้กิน ไม่หมดสิ้นเสวยสุขในความมั่งคั่งไปชั่วชีวิต เหล่าขุนนางบอกว่านายน้อยแห่งหยวนถิงจะรักใคร่ข้า แต่ที่เขียนไว้ในนี้กับเจ้าบอกข้ามาหนังสือนี่โกหกใช่ไหม นักบวชไม่กล่าวเทศ ข้ารู้อยู่แล้ว ข้ากับองค์หญิงอันหยางคนนั้น เหมือนกันมากใช่หรือไม่ คุณหนูซิ่วเหตุใดจึงถามเช่นนี้ การแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ หรือว่า เป็นชะตากรรมของพวกเราจริงๆ ที่เป็นองค์หญิงน่ะ หรือ องค์หญิงหายตัวไป ทั้งที่การแต่งงานใกล้เข้ามาแล้ว หากหยวนถิงเอาความขึ้นมาวัดเศร้าหลินจะต้องพบกับหายนะ ค้นให้ละเอียด ทำไมดึกดื่นแล้วยังเสียงดังขนาดนี้ อมิตาพระพุทธอาตมาขอคารวะองค์หญิง ไม่ทราบว่าองค์หญิงเสด็จมาที่หอไตร ในยามวิกาลมีธุระอันใดหรือ นึกว่าในหอไตรจะมีหนังสือนิทานอะไรสนุกมีแต่คัมภีร์ทั้งนั้น น่าเบื่อ ท่านปู่ปรมาจารย์เลี่ยวเฉิน เห็นองค์หญิงเจ้าหยางหรือไม่ นางคือองค์หญิงเจ้าหยาง ไม่ใช่องค์หญิงอันหยาง เมื่อ500 ปีก่อน การบำเพ็ญตบะ500 ปีไม่ใช่เรื่องง่าย หวังว่าท่านปู่ปรมาจารย์เลี่ยวเฉินจะไม่ทำเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้อง จะได้ไม่ทำลายความสัมพันธ์อันดี ระหว่างราชสำนักกับวัดเสาหลิน หากท่านเกิดความคิดอกุศลไม่เพียงแต่กายาทิพย์จะถูกทำลาย
คนทั้งวัดเศร้าหลินจะต้องถูกท่านลากลงสู่ทะเลโลหิตไปด้วย อีก3 วันองค์หญิงจะออกจากวัด อย่าได้ก่อเรื่องขึ้นอีก ฝ่าบาทมีข่าวมาจากวัดเซาหลินและพระย่าค่ะ พบองค์หญิงและพระย่าค่ะ ว่ากันว่าดึกดื่นแล้วไปที่หอไตรพระย่าค่ะ หอไตร ไปที่นั่นทำไม ฝ่าบาทตามความเห็นของกระหม่อม ให้รีบรับตัวกลับวังทันทีจะดีกว่า และให้คนเฝ้าทั้งวันทั้งคืน เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นอีกอย่างไรเสีย พิธีอภิเษกสมรสเชื่อมสัมพันธ์ก็เหลืออีกแค่3 วัน แม่ของนางยังร้องไห้อยู่ในวังหลัง แล้วเจ้าจะให้เจิ้นไปพูดกับนางว่าอย่างไร ฝ่าบาท ท่านจะทนดูอยู่เฉยๆ ให้ซิ่วๆไปตายอย่างนั้นหรือเพคะ องค์หญิงที่แต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ทุกรุ่น มีองค์ไหนรอดชีวิตเกิน3 ปีบ้าง พวกหยวนถิงที่น่ารักพวกนั้นน่ะหรอ แล้วเจ้าจะให้เจิ้นทำอย่างไร ทหารม้า300,000 นายของหยวนถิง กดดันอยู่ที่ชายแดน ขอเพียงแค่ซิ่วๆก้าวออกจากประตูเมือง พวกเขาก็จะถอยทัพไป50 ลี้มิฉะนั้นทั้งเมืองเปี้ยนจริงจะต้องนองไปด้วยเลือด ฝ่าบาททรงระงับโทสะด้วยพระยะค่ะ ฮองเฮาฝ่าบาทก็ทรงทำเพื่อบ้านเมือง การไปครั้งนี้ขององค์หญิงก็ถือเป็นการอุทิศตนเพื่อชาติ ชื่อเสียงจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ จารึกชื่อว่าตายอย่างน่าอนาถในต่างแดนงั้นหรือ หลี่จงเซียน เจ้าคิดอะไรอยู่กันแน่ ถอยออกไปให้หมด กระหม่อมทูลลา ถ่ายทอดราชองค์การของเจิ้นส่งทหารองครักษ์300 นาย ไปเฝ้าประตูวัดเศร้าหลินไว้ แม้แต่แมลงวันก็ห้ามเล็ดลอดออกไป แม้แต่ตัวเดียว พระยาค่ะ วัดเซาหลินมีเรื่องแปลกๆ นำนักรบพลีชีพ10 คน แฝงตัวเข้าไปพาองค์หญิงกลับมาห้ามทำลายแผนการของนายน้อยเด็ดขาด ขอรับ ต้นหลิวนี่โตดีจริง เมื่อ500 ปีก่อน ตอนที่มันถูกฟ้าผ่าจนหัก เหลือเพียงตอไม้ที่ไม่เกรียม กับหน่ออ่อนอีก1 หน่อ ๆ ทำไมท่านถึงรู้เรื่องเมื่อ500 ปีก่อน ได้ราวกับตาเห็น หรือว่าท่าน ความลับสวรรค์มิอาจแพร่งพราย อิจฉา มันจริงๆ อยากบินก็บิน อยากร้องก็ร้องค่า แม้แต่จะร้องไห้ เสียงดังยังต้องคอยดูสีหน้าคนอื่น หากใจเป็นอิสระ แล้วจะกลัวกรงขังไปใหญ่ เนเรน้อย ท่านว่าคนเรามีชาติหน้าไหม ถ้าหากมีล่ะ ก็ ข้าอยากเกิดเป็นนกกระจอก จะได้ส่งเสียงเจียวจ้าวข้างหูทันทุกวัน องค์หญิง ข้าชื่ออู่ซิวซิว ไม่ใช่องค์หญิงอะไรทั้งนั้น ปีนต้นไม้ล้วงรังนกเป็นแอบดื่มสุราหลวง เป็นไม่ใช่ของบรรณาการที่ให้ใครมาบงการได้ เนเรน้อย ท่านจะคัดลอกพระสูตรมากแค่ไหน หากใจไม่สงบก็ไม่อาจบรรลุเป็นพุทธะได้
อาจารย์เคยกล่าวไว้รักษาศีล500 ปีกายาทิพย์ก็จะปรากฏ เหลืออีก3 วัน บรรลุเป็นพุทธะเพื่ออะไร โปรดสรรพสัตว์หรือว่าเพื่อช่วยเด็กสาวคนนั้น เนเรน้อยเล่านิทานให้ข้าฟังสิข้าโตป่านนี้ยังไม่เคยออกจากวังเลย ถ้างั้นอาตมาจะเล่าเรื่องหนึ่งให้โยมฟัง เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีใครได้ฟังมาก่อน ตัวเอกในเรื่องชื่อว่าจื้อจุนเป่า อะไรนะ นักรบพลีชีพ10 กว่าคนตายหมดแล้ว หรือแม้แต่เด็กกวาดลานวัดคนหนึ่งก็ยังจัดการไม่ได้ รอบๆหอไตรมีพลังประหลาดอยู่ พอเข้าใกล้ก็เวียนหัวเกรงว่าจะมีพระผู้ใหญ่คอยคุ้มกันอยู่ ถ่ายทอดคำสั่งข้าลงไปที่วัดเซ้าหลิน รับองค์หญิงกลับวังหากไม่ยอมปล่อยตัว ข้าว่าวัดเซ้าหลินนี่ก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ต่อไปแล้ว พะยะค่ะ พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ เมื่อบำเพ็ญปัญญาบารมีอย่างลึกซึ้ง ทรงเห็นว่าขันธ์ห้าล้วนว่างเปล่า จึงข้ามพ้นจากทุกข์ทั้งปวง สารีบุตรตรอ เนเรน้อย ความว่างไม่ต่างจากรู ข้ามาฟังท่านเล่านิทานอีกแล้ว เช่นนั้น วันนี้ข้าจะเล่าให้ท่านฟัง เรื่องไตรสรณคมในพระไตรปิฎก ไม่ฟังจนเบื่อแล้วของท่านคือไตรสรณคม แต่ของข้ามีจตุสรณคม ท่านอยากฟังหรือไม่ อะไรคือจตุสรณคมหรือ ยื่นมือมา ท่องตามข้า ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ขอนอบน้อมแด่พระธรรมา ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ขอนอบน้อมแด่ คุณหนูซิว ขอนอบน้อมแด่ พูดสิ ขอนอบน้อมแด่คุณหนูซิว ในช่วง500 ปีไม่ทำผิดศีล ข้อปานาตบาตไม่ใช้พลังที่แท้จริงไม่เกิดโทสะ เมื่อครบกำหนด500 ปีจะสำเร็จกายทองเป็นพระพุทธเจ้า โปรดสรรพสัตว์ทั้งปวง เนเรน้อยอีก2 วันข้าก็จะไปจากที่นี่แล้ว ท่านอย่าลืมข้านะ ท่านจะไปที่ใด พิธีอภิเษกสมรสเชื่อมสัมพันธ์ใกล้เข้ามาแล้ว เสด็จพ่อส่งคนมาเร่งข้าแล้ว เนเรน้อย ท่านมีอะไรจะพูดหรือไม่ คุณหนูซิว ท่านเป็นคนดี ท่านจะมีความสุขตลอดไป ต้นหลิวใหญ่ ข้าไม่อยากไปแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ ข้าอยากอยู่ที่นี่ แต่ว่าเขาไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมา เจ้ากำลังปลอบใจข้าอยู่หรือ แต่เขายอมกวาดพื้นเสียอีก แต่กลับไม่ยอมมองข้าแม้แต่หางตา องค์หญิงนี่คือสิทธิน้องเลี้ยวเฉินของข้าที่อุตส่าห์ไปขอมาการสวมใส่ มันคือการทำตามประสงค์สวรรค์และยังปกป้องเหล่าราษฎรได้อีกด้วย ทำตามประสงค์สวรรค์
ได้สิ งั้นข้าจะใส่ให้เขาดู หลวงจีนน้อย ท่านไม่สนใจจริงๆนะหรือ องค์หญิงได้เวลาแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะ ในใจองค์หญิงคิดถึงแต่หลวงจีนน้อยนั้น ถ้าเขามีใจให้ท่านจริง ป่านนี้คงจะมาอยู่หน้าประตูวัดเพื่อรั้งท่านไว้ แล้วพูดตรงๆก็คือคนขี้ขลาดตาขาววันๆเอาแต่กวาดพื้น ให้อาหารนกกระจอกเขาจะไปสู้กับทัพม้าเหล็กของหยวนถิงได้ หรือ เขาไม่ใช่คนขี้ขลาดสักหน่อย แล้วเป็นอะไร วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่หรือไง ท่านฟังดูสิ สายลับของหยวนถิงอยู่แถวนี้เอง เขาจะเหาะมาช่วยท่านได้หรือไง กระต่ายขาวผู้โดดเดี่ยว วิ่งไปบูรพาแต่เหลียวมองปราจิมอร์อาพานมิสู้อาพานใหม่ แต่คนมิสู้คนคุ้นเคย คนมิสู้คนคุ้นเคยองค์หญิง ท่านไม่ควรชอบเขาเลย ไม่มีความรับผิดชอบเลยสักนิดวันๆเอาแต่หมกตัวอยู่ในหอไตรปิฎกแม้แต่ประตูวัดก็ไม่ย่างกรายออกมา เขาก็บำเพ็ญทุกรกิริยาของเขาไป ป่านนี้ลืมท่านไปแล้ว คนจากแคว้นใต้เห็นนายน้อยอย่างข้าแล้วยังกล้าเงยหน้าอีกหรือ ท่านไว้ชีวิตด้วย ท่านไว้ชีวิตด้วย ทรงองค์หญิงไปเถอะ พวกหยวนโหดเหี้ยมเกินไปใช้ผู้หญิงไม่กี่คน แลกกับความสงบสุขถือว่าคุ้มแล้ว ศักดิสริกินได้หรือไง ใช่แล้ว ซิวซิว เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ลูกเข้าใจเพคะ ขอเพียงแค่ราษฎรอยู่อย่างสงบสุข ก็คุ้มค่าแล้ว ใช่ ไม่เหมือนคนบางคนที่อาศัยอยู่ในดินแดนอันบริสุทธิ์ของพุทธศาสนา แต่กลับได้แต่มองดูราษฎรทุกข์ยากลำบากทำได้เพียงแค่เคาะปลาไม้หนอนบ่อนไส้เช่นนี้ เก็บไว้ก็มีแต่จะสิ้นเปลืองข้าวปลาอาหาร สำรวมวาจา ขอโทษนะ หลวงจีนน้อย ต่อไปคงไม่ได้ฟังท่านเล่านิทาน แล้วท่านมีการบำเพ็ญเพียรและตานของท่าน ข้าก็มีโชคชะตาของข้า ความสุขธรรมดาของข้า เมื่อได้พบเจอกันแล้ว ต่างก็มีเส้นทางของตนเอง สุดท้ายแล้วการละทางโลกก็เป็นเพียงเรื่องจอมปลอม ข้าไม่โทษท่าน เป็นข้าเองที่เลือกจะชอบท่าน ชาติหน้า ท่านอย่าเป็นพระเลยนะ ข้าก็จะไม่เป็นองค์หญิง กายาทิพย์ของท่านปรมาจารย์เลี่ยวเฉินสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้ว หลังจากปิดภูเขาแล้ว ก็จะบำเพ็ญเพียรอย่างตั้งใจ พอผ่านพ้นวันนี้ไป ก็จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าได้ในทันที บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า จะช่วยนางได้หรือ ท่านปรมาจารย์เลี่ยวเฉิน ท่านควรคำนึงถึงส่วนรวมเป็นหลักนาง เป็นเพียงสตรีคนหนึ่งเท่านั้น จะนำไปเปรียบกับพระพุทธองค์ได้อย่างไร เฝ้าหอไตรให้ดี ห้ามผู้ใดเข้าออกโดยเด็ดขาด ขอรับ ขอรับ หลวงจีนน้อย นางไปเสียก็ดี
แล้วตั้งใจบำเพ็ญเพียรจนบรรลุธรรมย่อมดีกว่าสิ่งใด ตอนนี้เจ้าปกป้องใครไม่ได้หรอก และก็ช่วยใครไม่ได้ด้วย แล้วเทพธิดาจื้อเสียหลัก เจ้าจะเอ่ยถึงนางทำไม สวมห่วงทองก็ปกป้องนางไม่ได้ ถอดห่วงทองก็ปกป้องแสนพชีวิตไม่ได้ เช่นนั้นแล้วการบรรลุธรรมจะมีความหมายอันใดเล่า เจ้าบ้าไปแล้วหรือ การบำเพ็ญเพียร500 ปี จะมาพังทลาย เพราะสตรีเพียงคนเดียว หลวงจีนน้อย เจ้าต้องเข้าใจนะ ว่าในโลกใบนี้ไม่มีทางที่จะได้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน หลวงจีนน้อย ท่านชอบมองดวงจันทร์ทันหรือไม่ คุณหนูสิว เหตุใดจึงกล่าวเช่นนี้ มิเช่นนั้น เหตุใดท่านจึงท่องคำว่า จันทาน20,000 ทาราอยู่บ่อยครั้ง เป็นเพียงบทสวดในคัมภีร์ อาตมาเพียงแค่สวดไปตามนั้น เช่นนั้น ท่านลองเงยหน้ามองจันทานบนฟ้าสิ แล้วก้มลงมามองค้า อย่าหลบสายตาข้าสิ ท่านกลัวแล้วใช่หรือไม่ จันทรส่องทารา ทาราสะท้อนจันทรคุณหนูสิว เงาจันทรในน้ำนั้นคว้ามาไม่ได้ หลวงจีนน้อยวันนี้ข้าทำความดีมาเยอะเลยนะ หลวงจีนน้อยวันหลังข้าจะร่ายรำให้ท่านดู หลวงจีนน้อย หลวงจีนน้อยข้ากำลังจะแต่งงานแล้วทำอย่างไรดี อมิตาพระพุทธา ในโลกล้าจะมีวิธีใดที่สมบูรณ์พร้อม ไม่ผิดต่อพุทธองค์ และไม่ผิดต่อนาง องค์หญิงเจ้าหยางอยู่ที่ใด ยังไม่รีบออกมารับเสด็จอีก องค์หญิงเจ้าหยางช่างงดงามสดใสจริงๆ น่ามองกว่า17 คนก่อนหน้านี้มาก สิว ลูกค้า นายน้อยวางใจได้พิธีเชื่อมสัมพันธ์ เตรียมพร้อมแล้ว นับแต่นี้ไป ราชวงศ์ใต้จะยอมสวามิภักดีต่อราชสำนักหยวน ยอมสิโรราบต่อบารมีสวรรค์ ดีมาก เริ่มพิธีคารวะฟ้าดินเดี๋ยวนี้ อีกแค่ก้าวเดียวก็จะสำเร็จแล้ว เหลียวเฉิน ลืมเข้าไปเสียเธอ เหลียวเฉิน กายาทองคำกำลังจะสำเร็จตั้งสมาธิ เมื่อสำเร็จเป็นพุทธะถ้าจะทำให้นางฟื้นขึ้นมาได้จริง ๆ หรือ อามิตาพระพุทธา พระพุทธองค์ทรงเมตตา ข้าจะเอากะโหลกของเจ้ามาทำเป็นจอกลาวใบใหม่ของข้า
าบ้าคลั่งมา500 ปีแล้ว ขออภัยท่านอาจารย์สิทธิ์สี่ทำให้ท่านผิดหวัง ช่างเถิดข้าจะบ้าไปกับเจ้าสักครั้ง องค์หญิงเจ้าหยาง ข้าอุตส่าห์ไว้หน้าเจ้าแล้วนะ ยอมเข้าพิธีซะดี ข้ายังจะไว้ชีวิตราชวงศ์ของเจ้า ทั่วเปล่าอิง เจ้าฝันไปเถอะ ต่อให้ข้าตายก็ไม่แต่งกับไอ้ฆาตกรอย่างเจ้า นายน้อยได้ฤกษ์มงคลแล้วครับ ได้เวลาเข้าพิธีแล้วครับ พลาดอะไรอยู่รีบประกาศต่อสิ 1 คำนับฟ้าดิน นี่มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอาเพศบนท้องฟ้านี่ เป็นคำเตือนจากสวรรค์ทั่วเป่าอิง เจ้าจะบังคับนางไม่ได้ ทั่วป่าอิงฝ่าฝืนลิขิตสวรรค์ต้องถูกสวรรค์ลงทันแน่ ใช่แล้ว เกินไปแล้วจริง ๆ นายน้อย เรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากลนะครับ ฟ้าดินแปรปรวน เกรงว่าจะเป็นลางไม่ดี หยุดพิธีก่อนเถอะครับ หยุดก่อน รอให้ตรวจสอบเรื่องลางร้ายนี้ก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่ดีไหมครับ สายหัวไปไอ้แก่ บังอาจมาสอดปาก ประกาศต่อ ข้านี่แหละจะฝืนลิขิตสวรรค์ ขอรับข้าน้อยปากพลอยไปเอง 2 คำนับบิดามารดา ซิวซิว ๆ ได้ ซิวซิว ลูกแม่ฝ่าบาท ท่านรีบคิดหาวิธีเร็วเข้า รีบช่วยนางเร็วสิ เจิน ท่านครับ ดูนั่นสิ นายน้อย นี่มันอาธรรมเกินไปแล้วครับ ไม่กล้าทำพิธีต่อแล้วครับ แม่คนสวย ข้าประกาศเอง คู่บ่าวสาวคำนับกัน ใครกล้าแตะต้องนาง ไอ้โหลนจากไหนวะอยากตายหรือไง นายน้อย ไอ้เด็กน้อยคนนี้ข้ารู้จักอยู่ที่วัดเส้าหลินเขา ด้อยกว่านักบัวชนะรบซะอีก เหมาะแค่กวาดพื้นให้อาหารนกกล้าดี มาอาละวาดในอุโบสถ เลียเฉิน อย่าไปอวดเก่งกับพวกเขาเลย พวกเขามีคนเยอะนะ เห็นไหมลูกน้องข้า3 คนนี้เฮ้ย ฮุงสามารถทุบศิลาให้แตกได้โซ่โวโห หลบหลีกธนูได้ว่องไว เต๋าปลาเหรียญฟันบัวขาดได้ในดาบเดียว หากเจ้าเอาชนะพวกเขาได้สักคนข้าจะปล่อยเจ้ากับองค์หญิงไปจากอุโบสถแน่นอน ข้อแม้คือ เจ้าต้องยั่งยืนอยู่ได้
นายน้อยให้ข้าเขาสูงเกินไปแล้ว ข้าเฮยหุงแค่หมัดเดียวก็สามารถหักกระดูกไอ้โลนนี่ออกเป็น8 ท่อนได้ ไม่ต้องทีละคน ให้พวกเขา3 คนเข้ามาพร้อมกันเลย คนอะไรโอหังขนาดนี้ หลวงจีนน้อยนี่ไม่รักตัวกลัวตายหรือไง ไอเด็กน้อยนี่คงจะกลัวจนโง่ไปแล้วละมั้ง 3 คนรุมพร้อมกันเกรงว่าจะทนไม่ได้ แม้แต่3 กระบวนท่า บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว วัดเซ้าหลิน เลี้ยงดูคนประเภทนี้ได้ยังไง คนบ้าที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำแบบนี้ ได้ในเมื่อเจ้าอยากตายแบบคึกคืนหน่อย ข้าก็จะสนองให้เจ้าเฮยหุงโซ่วัวโหเต๋าปลาเหรียญไปเล่นกับเขาให้สนุกหน่อย อย่าเพิ่งรีบฆ่าเขาล่ะ ขอรับ ไอ้หลวงจีนน้อยไปตายซะ นี่มัน เป็นไปไม่ได้ เจ้าหนู เจ้ามีวิชามารออยู่บ้าง แต่ใต้ดาบของข้าเป็นไปไม่ได้ เจ้าขี้โกงโง่เจ้ามันก็แค่เด็กกวาดลานคนหนึ่ง ตอนนี้ ปล่อยนางได้หรือยัง นายน้อย หลวงจีนปีศาจนี่ต้องใช้วิชามารอะไรสักอย่างแน่ วิชามารชั้นต่ำ วัดเซ้าหลิน เป็นแดนพุทธะอันศักดิ์สิทธิ์เหตุใด ถึงได้เลี้ยงปีศาจเช่นนี้ไว้ หลวงจีนน้อย ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องมา หลวงจีนปีศาจอย่าหวังว่าจะทำสำเร็จ หลวงจีนน้อยคนนี้จะทำให้พวกเราเดือดร้อนไปด้วย ต่อให้เจ้าจะเก่งกาจแค่ไหนจะสู้หอก20 เล่มได้หรือ ข้าจะคอยดูว่าวันนี้เจ้าจะปกป้องนางได้ยังไง หลวงจีนไม้กวาด ดูอ่อนแอ จะตายกล้าดียังไง มาต่อต้านกองทัพหยวนดูท่าจะไม่รอดแล้ว เขาก็แค่คนกวาดลานจะอวดเก่ง ทำไมทำให้องค์หญิงเดือดร้อนไปด้วยนะ นี่มัน เจ้า ยังอยากจะลองอีกไหม เจ้าก็ทำได้แค่เล่นลูกไม้ตื้นๆพวกนี้แน่จริง ก็อย่าหลบลับดาบข้าไปซะ เป็นไปไม่ได้ ดาบของข้าตีขึ้นมาจากเหล็กนิว10,000 ปีนะ ตามข้ามา ขวางพวกเขาไว้ รีบขวางพวกเขาไว้เร็ว หากปล่อยให้องค์หญิงหนีไปได้ทัพหยวน จะต้องบุกทำลายเมืองเปี้ยนจริงแน่ หลวงจีนน้อยนี่จะรับผิดชอบไหวเหรอ หลวงจีนปีศาจ กล้าดีอย่างไรมาทำร้ายนายน้อยของข้า ท่านอาเจ้าตัวน้อยน่ารัก นี่ใช้วิชามารทำร้ายคนของข้าไปมากมาย รีบฆ่ามันซะ นักรบแห่งราชสำนักหยวนของข้าไม่นิยมใช้เล่ห์เหลี่ยมอุบายวันนี้ หากเจ้ารับกระบี่ข้าได้3 เพลง ข้าจะยอมให้เจ้าไปจากท้องพระโรงนี้ เชิญ กระบี่ที่ 1
กระบี่ที่สอง เจ้าเป็นใครกันแน่ ก็แค่หลงจีนกวาดลานวัด เลี่ยวเฉิน เจ้าไปไม่ได้ เลี่ยวเฉิน เจ้ารู้ความผิดของเจ้าหรือไม่ ถ้ามีความผิดอันใด เจ้าเข้าสู่วิถีมารก่อเหตุร้ายลบหลู่ประตูพุทธธรรม ชื่อเสียงอันดีงามนับร้อยปีของเสาหลินข้าจะให้เจ้ามาทำให้มัวหมองได้ หรือวันนี้หากไม่ยอมให้จับกุมแต่โดยดี ก็อย่าหาว่าอาตมาไม่เห็นแก่ความเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง 500 ปีก่อนข้าเห็นราษฎรถูกสังหารราวกับหมู่หมา และยังได้เห็นองค์หญิงแห่งราชวงศ์สิ้นใจในชุดวิวาเปื้อนเลือดพระพุทธองค์อยู่ที่ใด ในช่วง 500 ปีมานี้มีราษฎรมากมายเท่าไหร่ที่ต้องพลัดถิ่นไร้ที่อยู่ และมีองค์หญิงแห่งราชวงศ์อีกกี่พระองค์ที่ต้องซ้ำรอยเดิมในยามนี้ แล้วพระพุทธองค์อยู่ที่ใด บำเพ็ญเพียรมาตั้ง 500 ปี ก็เพื่อบำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้าที่ได้แต่ดูคนตายโดยไม่ช่วยเช่นนี้หรือ เจ้ามันพวกแท้ข้างๆคู่ผู้ถือบวชพึงตัดกิเลสทั้งปวง แต่เจ้ากลับทำเพื่อสตรีเพียงนางเดียวทำลายกายาทิพย์ของตนแล้วจะต่างอะไรกับมารอ มารังคืออาการปกป้องนางคือการเป็นมารอเช่นนั้นใครอยากเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นไปเถิด เจ้า ไอ้มารในกายเจ้าจะทำลายเจ้าเสีย เลี่ยวเฉิน เจ้ารู้หรือไม่ว่าในยามนี้เจ้าเป็นดังเกาทันสิ้นแรงทาตุพุทธกับทาตุมารในกายเจ้ากำลังต่อสู้กันเส้นลมปราณของเจ้าพังทลายดังเขื่อนที่ถูกปลวกกัดกิน เมื่อครู่ตอนที่เจ้าลงมือลอยเลือดบนฝ่ามือเจ้าก็ปรากฏแล้วหากยังยืดเยื้อต่อไปไม่เกิน3 วันเจ้าจะทาตุไฟแตกซ่านจนตายแต่ทาตุพุทธ500 ปีของเจ้ายังไม่สลายสิ้นยังเข้าสู่วิถีมารไม่ลึกนักยังมีโอกาสที่จะช่วยได้กลับเศร้าหลินกับอาตมาเถิดใช้พลังของคนทั้งวัดช่วยเจ้าสะกดไอ้มารอจนเจ้าหลอมกายาทิพย์สำเร็จเป็นพุทธะอีกครั้งถึงตอนนั้นเรื่องบรรณาการของราชสำนักหยวนความทุกข์ยากของราชตรมีหรือจะแก้ไขไม่ได้ฝ่าบาทอาตมาขอเอาศีลสะเป็นประกันหากเหลียวเฉินสำเร็จเป็นพุทธราชวงศ์หนานจะไร้ซึ่งความกังวลเรื่องส่งบรรณาการอีกต่อไปใช่พายาขาทุกอย่างแล้วแต่พระเถระจะจัดการ หลวงพี่ ไม่ว่าจะเป็นมารหรือพุทธะข้าก็จะอยู่กับท่าน กลับเศร้าหลินก็ดี เราไปเผชิญหน้าด้วยกัน ได้ ฝ่าบาทเมื่อครู่นั้นเป็นเพียงแผนถ่วงเวลาพะยาค่ะเหลียวเฉินเป็นเพียงพระกวาดลานวัดต่อให้มีวิชามารอยู่บ้างเขาจะต้านทานไหวหรือทัพทหารม้าเหล็กนับล้านของหยวนตอนนี้เส้นลมปราณของเขาก็เสียหายอีกไม่นานเขาก็ต้องตายพอเขาตายไปหากทัพหยวนบุกเข้ามาจะทำอย่างไรดีพะย่าค่ะแต่ว่าซิวฝ่าบาทบ้านเมืองสำคัญที่สุดนะพะย่าค่ะหรือว่าเมืองเปี้ยนจริงชีวิตของราษฎานับล้านจะสู้ความรักขององค์หญิงเพียงคนเดียวไม่ได้หรือพะย่าค่ะพระปีศาจนั่นที่กำเริบเสบสารอยู่ตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่การฮึดสู้ครั้งสุดท้ายถึงตอนนั้นเมื่อทัพหยวนมาประชิดชายแดนเขาจะปกป้องใครได้กันพะย่าค่ะฝ่าบาทเรื่องนี้มอบให้เจ้าไปจัดการปิดข่าวให้มิตรห้ามผู้ใดแพร่งพรายออกไปแม้แต่ครึ่งคำกระหม่อมรับราชองค์การกระหม่อมจะไม่ทำให้ฝ่าบาทผิดหวังแน่นอน
ท่านอาจารย์ ถึงแม้ว่าพระปีศาจนั่นจะกลับไปเศร้าหลินชั่วคราว แต่ความในใจที่เขามีต่อองค์หญิงกลับเปิดเผยชัดเจน เรื่องการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ เกรงว่ายิ่งนานไปจะยิ่งมีปัญหา ท่านลี่คิดมากไปแล้ว เหลียวเฉินกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ในห้องกรรมฐาน อาตมาได้สั่งให้ศิษย์วางค่ายกลผนึกใจแล้วใช้ธรรมะชำระล้างจิตมารของเขาทุกวัน รอจนกว่าจิตมารของเขาจะถูกกำจัดจนหมดสิ้น วันที่กายทองคำของเขาสมบูรณ์ เขาก็จะเห็นแจ้งในความว่างเปล่าของความรักเอง ถึงตอนนั้นอย่าว่าแต่จะยุ่งเรื่องแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์เลย แม้แต่เรื่องวุ่นวายในโลกีนี้ก็ยากที่จะอยู่ในสายตาของเขาอีกต่อไป แต่เขาก็บำเพ็ญเพียรมา500 กว่าปีนะ ถ้าเกิดว่าเขา พุทธธรรมนั้นไร้ขอบเขต หลังจากบรรลุเป็นพุทธะแล้วสรรพสัตว์ล้วนเท่าเทียมกัน ในสายตาของเขาองค์หญิงจะต่างอะไรกับหญิงสาวทั่วไป ก็เป็นเพียงโครงกระดูกหุ้มหนังเท่านั้น เรื่องการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์เป็นลิขิตสวรรค์จะเปลี่ยนแปลงได้เพราะความยึดติดของคนคนเดียวได้อย่างไร ท่านอาจารย์ช่างมองการไกลนัก ถ้าเช่นนั้นแล้วข้าน้อยผู้นี้ก็จะรอฟังข่าวดี ซิวให้เจ้ารอให้เรื่องที่นี่จบลงก่อนข้าจะพาเจ้าไปภูเขาไทสาร ตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นทะเลหมอกจะม้วนตัว เหมือนกับม้าหมื่นตัวกำลังควบตะบึง เจ้าต้องชอบแน่ จริงเหรอ แล้วไปทุ่งหิมะได้ไหม ข้าได้ยินมาว่าแสงเหนือเป็นเหมือนริบบิ้นสีบนท้องฟ้า สามารถส่องสว่างได้ทั้งคืน แน่นอนสิ ขอแค่เจ้าชอบข้าจะพาเจ้าไปดูฝนดอกซิ่งในเจียงหนาน ไปดูควันเดียวดายที่ลอยตรงในไซเป่ไปดูความรุ่งเรืองของโลกใบนี้ และภูเขาแม่น้ำนับหมื่นหลี ว่ามันยิ่งใหญ่ตระการตาเพียงใด ได้สิ เป็นอะไรไป ไม่มีอะไรแค่รู้สึกเหมือนกำลังฝันไป องค์หญิง ทหารม้าเหล็กนับล้านของราชสำนักหยวนได้มารวมตัวกันที่ชายแดนแล้ว นายน้อยทั่วป่าประกาศกล้าวหาการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ มีปัญหาภายใน3 วันเขาจะบุกยึดเปี้ยนจริง ท่านคิดว่าเหลียวเฉินคนเดียวจะต้านทานได้หรือ เจ้าจะทำอะไร ฟาบาทและฮองเฮายังอยู่ในวัง ข้าน้อยได้ยินมาว่า เหลียวเฉินถูกพลังมารย้อนกลับ เส้นลมปราณกำลังเหือดแห้งลงทุกวัน ข้าไม่เชื่อ ไม่เชื่อเหรอ เจ้าไปที่วัดเศร้าหลินได้ ให้ท่านเจ้าอาวาสพิสูจน์ หากเจ้ายังดึงดันขัดราชองค์การ สร้างความโกรธเคืองให้ราชสำนักหยวน เช่นนั้น ชีวิตของฟาบาทและฮองเฮาก็ยากจะรักษาไว้ได้ รวมถึงพระน้อยของเจ้าด้วย เกรงว่าจะอยู่ไม่พ้นเดือนนี้ เจ้าข่มขู่ข้า ฮ่าฮ่าข้าน้อยแค่พูดความจริง องค์หญิงทรงพระปรีชา ย่อมรู้ว่าสิ่งใดสำคัญกว่า ตอบตกลงแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ เพื่อปกป้องฝ่าบาทและฮองเฮาและพระน้อยที่เจ้าเฝ้าคิดถึง มิฉะนั้น ก็มีแต่จะพังพินาศกันไปทั้งหมด ท่านเจ้าอาวาส ข้ามีเรื่องอยากจะถามท่านสักเรื่อง องค์หญิงท่านควรจะเข้าใจ วันที่เลี้ยวเฉินบรรลุเป็นพุทธะก็คือเวลาที่เขาตัดขาดจากโลกีวิสัย พุทธภาวะ500 ปีจะข่มจิตมารลงได้ ความรัก ความโกรธ ความหลงก็จะกลายเป็นเพียงภาพลวงตา เขาจะลืม ท่านลืมองค์หญิงอันหยาง ลืมสิ้นทุกพันธนาการในโลกใบนี้ แล้วถ้าเขาไม่ได้เป็นพุทธะล่ะ ทัพทหารม้าเหล็กนับล้านของหยวนทิ้งกำลังลับเขี้ยวเล็บ อยู่ที่ชายแดนเส้นลมปราณของเขา ถูกพลังมันกัดกินชีวิต ก็แขวนอยู่บนเส้นได้อยู่แล้ว หากเขาไม่ได้เป็นพุทธะด้วยร่างกายที่บอบช้ำของเขา จะต้านทานกองทัพทหารม้าของหยวนได้อย่างไร ถึงตอนนั้นราชวงศ์จะต้องลอกโมะสลายเขาก็จะยิ่งตายเร็วขึ้น แม้แต่โอกาสที่จะได้เวียนว่ายตายเกิด
ก็ยังไม่มี ดังนั้น ไม่ว่าจะอย่างไร ข้าก็รั้งเขาไว้ไม่ได้ อมิตาพระพุทธะชีวิตของเขา ชีวิตของท่าน ชีวิตของฝ่าบาท ล้วนขึ้นอยู่กับการแต่งงาน เชื่อมสัมพันธ์ หากท่านอยากให้เขามีชีวิตอยู่ แม้จะต้องมีชีวิตอยู่โดยที่ลืมท่านไปก็ตาม ควรจะทำสิ่งใด อาตมาคงไม่ต้องพูดอะไรมาก หลวงพี่ ถ้าหากวันหนึ่งข้าไม่อยู่แล้ว ท่านจะลืมข้าหรือไม่ ไม่ลืมแน่นอน หลวงพี่ ท่านยังจำสรณะ4 ประการได้หรือไม่ ถึงพระพุทธ ถึงพระพุทธะ ถึงพระธรรม ถึงพระธรรมา ถึงพระสงฆ์ขอ ถึงพระสงฆ์ขอ ถึง คุณหนูซิว ข้าคิดถึงเสด็จพ่อ จะกลับไปอยู่ที่วังหลวงสักพักรอท่านชำระล้างจิตมา บรรลุเป็นพุทธะ แล้วค่อยมาหาข้าได้หรือไม่ ปิ่นปักผมนี่ท่านเก็บไว้ รอข้าบรรลุเป็นพุทธะ ได้ ต้องมาหาข้าให้ได้นะ แน่นอน ตั้งจิตให้มั่นคง นี่คือของที่เสด็จแม่ประทานให้ข้าสวมไว้นะ ก็เหมือนข้าอยู่เคียงข้างเจ้า ไอปีศาจซึมลึกแล้ว เร่งพลังขึ้นอีก ซิ่วซิ่ว จะทนไม่ไหวแล้ว ตาเท่านี้คิดจะสูบพลังเขาจนหมดสิ้นเลยหรือไง ข้าลืมไม่ได้ ข้าลืมไม่ได้ ซิวซิว ให้แม่ดูหน้าเจ้าอีกหน่อย ให้แม่ดูหน้าเจ้าดีๆหน่อย ท่านแม่ ลูกออกตันยู
ต่อไปคงไม่ได้ปรนนิบัติท่านแม่แล้ว ชุดแต่งงานสีแดงชุดนี้ เมื่อสวมใส่แล้ว ก็ไม่อาจหวนกลับได้อีกแล้ว พวกหมาป่าแห่งราชสำนักหยวน จะดีกับเจ้าได้อย่างไร บอกแม่มาสิ มีใครบังคับเจ้าหรือไม่ ใช่หลี่จงเสียนไอสารเลวนั่นหรือไม่ ท่านแม่ ไม่มีใครบังคับลูก เพื่อความสงบสุขของราชวงศ์เพื่อให้ราษฎรพ้นจากภัยสงคราม ลูกเต็มใจ เสด็จพ่อลูกไปแล้วนาเพคะ รักษาสุขภาพด้วย สิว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 เจ้าบอกแม่มา เป็นเพราะหลวงจีนน้อยนั่นใช่หรือไม่ เขาเกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่ไหม เจ้าหนีไปกับเขาได้แท้ ท่านแม่ เขาจะไม่เป็นอะไร ลูกแค่ทำในสิ่งที่ควรทำ หลวงจีนน้อย รอข้านะ รอทัพหยวนถอนกำลัง รอแคว้นใต้สงบสุข ข้าจะไปหาเจ้าต่อให้ท่านกลายเป็นพระพุทธเจ้า และลืมข้าไปแล้ว ข้าก็ยังอยากเห็นอีกครั้ง ภาพที่ท่านกวาดพื้น ๆสิวสิวทำไมท่านถึงปล่อยนางไป หลวงจีนน้อยนั่นเห็นอยู่ ว่าปกป้องนางได้ แม้แต่ทั่วเป่าอิงเขายังเอาชนะได้ ทำไมท่านยังจะผลักใส่ลูกสาวลงไปในกองไฟอีก หลวงจีนน้อย เขาเป็นแค่หลวงจีนกวาดลานวัดนะ แต่เขาสามารถเอาชนะยอดฝีมือของราชสำนักหยวนได้ เขามีความสามารถที่เหนือฟ้า ความสามารถที่เหนือฟ้า เขาจะต้านทานไหว หรือทัพทหารม้าเหล็กนับล้านของราชสำนักหยวนนะเส้นลมปราณของเขาถูกไอปีศาจกัดกร่อนคงอยู่ได้อีกไม่นาน ขายกลูกสาวให้เขา จะให้นางไปตายพร้อมกับเขาหรือ แล้วซิ่วๆล่ะ นางเป็นองค์หญิง นี่คือชะตากรรมของนาง และก็เป็นชะตากรรมของเจิ้นด้วย หลวงจีนน้อย ท่านเคยบอกว่าขุนเขาและสายยนทีนั้นกว้างใหญ่ไพศาล แต่สิ่งที่ข้าเห็นตอนนี้ มีเพียงฝุ่นดินที่ไร้ที่สิ้นสุด และเส้นทางที่มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด ทำใจให้สงบ อย่าให้สิ่งภายนอกมารบกวน ไม่ใช่ ไม่ใช่ จิตมารของเขากำเริบหนักขึ้น สิวๆ นางเป็นอะไรไปหรือเปล่า ปาก บัดนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญ อย่าได้คิดเรื่องทางโลกอีก หลังจากวันนี้พลังมารของเหลียวเฉินก็สลายไปแล้ว กายาทองคำบรรลุแล้ว ในที่สุดเสาหลินของเราก็บังเกิดพระพุทธที่แท้จริง นี่คือกุศลผลบุญแห่งพันปี สาธุสาธุ ทั้งหมดเป็นเพราะท่านเจ้าอาวาสชี้นำอย่างถูกทาง พวกเราจึงสามารถช่วยท่านปรมาจารย์เลี่ยวเฉินทะลวงผ่านอุปสรรคมาร เมื่อถึงยามนั้น แสงพุทธธรรมจะสาดส่องไปทั่วลา พวกเด็กน้อยราชสำนักหยวน ย่อมจะยำเกรงราษฎรแห่งหนานเฉา ก็จะได้อยู่อย่างสงบสุข นับเป็นวาสนาของใต้ล้าโดยแท้ ท่านเจ้าอาวาส ขอเรียนถาม ลมไหวหรือธงไหว ย่อมเป็นลมที่ไหวไร้ ลมคลื่นย่อมไม่เกิด ทั้งย่อมไหวไปตามลม นี่เป็นเรื่องธรรมดา หาไม่หากธงมีภาวะที่มั่นคงแม้นมีลมพัดมา ก็ยังคงตั้งตระหง่านไม่ไหวติง ฉะนั้นแล้วเป็นธงที่ไหว
ลมไร้รูปทางไร้สำนึก ทั้งสองล้วนเป็นสิ่งไร้ใจ จะกล่าวถึงธรรมชาติว่าไหวหรือไม่ไหวได้อย่างไร เลี่ยวเฉิน เจ้าหมายความว่ากะไร มิใช่ลมไหว มิใช่ทองไหว แต่เป็นใจที่ไหว เจ้าไม่ถูกพุทธธรรมกลืนกินไปแล้วหรอก หรือรีบหยุดเขาไว้ บำเพ็ญตบะมา 500 ปี มิใช่เพื่อตัดสินเหยื่อใหญ่ แต่เป็นวิชาเพื่อปกป้องนาง องค์หญิง ข้ามทะเลผืนนี้ไปก็คือเขตแดนของหยวนถิงแล้ว หลวงจีนน้อยนั่นหากเขาบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆ เกรงว่าทุกอย่างจะสายเกินไปแล้ว หลวงจีนน้อย ข้ารอเจ้าไม่ไหวแล้ว ชาติหน้า หากมีชาติหน้า ให้ข้าเป็นฝ่ายไปตามหาเจ้าเถอะนะ เจ้าอย่าบวชเป็นหลวงจีนอีกเลย ข้าก็จะไม่เป็นองค์หญิงอีกต่อไป เจ้าเคยบอกว่าจะพาข้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูเขาไทซาน แสงเหนือที่ทุ่งหิมะ แต่แผ่นดินกว้างใหญ่นี้ สุดท้ายข้าก็ได้แต่เพียงมองผ่านม่านเกี้ยวเจ้าสาวเพียงแวบเดียว หากมีชาติหน้า ข้าอยากได้ยินเจ้าพูดอีกสักครั้ง หากใจเป็นอิสระ จะเกรงกลัวกรงขังไปใหญ่ องค์หญิงแห่งราชวงศ์ใต้มาถึงที่นี่แล้ว ก็แล้วแต่เจ้าไม่ได้แล้วคราวก่อนที่วังหลวง ถูกหลวงจีนปีศาจนั่นขัดขวางเรื่องดีๆ ครั้งนี้นายน้อยอย่างข้าขอดูหน่อยเถอะว่า ใครจะยังช่วยเจ้าได้อีก ปล่อยข้านะ ปล่อยเจ้าหรือ เมื่อถึงหยวนถิงแล้ว เจ้าก็เป็นได้แค่ของเล่นของนายน้อยอย่างข้า วันนี้ให้พี่น้องของข้าต้อนรับเจ้าอย่างดี ถือซะว่าเป็นการส่งของขวัญชิ้นใหญ่ให้ราชวงศ์ใต้ นายน้อยท่านดูนั่นสิ ขอรับก็คืออะไร เป็นไปไม่ได้ เขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร คุณหนูซิวอาตมามาเพื่อซีโรราบต่อท่านแล้ว พระปีศาจ เจ้ากล้าขัดขวางเรื่องใหญ่ของหยวนทิ้งข้า ข้าจะบุกยึดหนานเฉาให้ราบคาบอบดกระดูกเจ้าให้เป็นผุยผง เจ้ามาได้ยังไง คุณหนูซิวอาตมามาเพื่ออุทิศตนให้เจ้าแล้ว เจ้าวางใจได้ ต่อไปนี้มีข้าคอยปกป้องเจ้า จะไม่มีใครกล้าทำร้ายเจ้า ไอ้ขยะที่เข้าสู่ด้านมืด ยังกล้าพูดเรื่องปกป้องอีกหรือ ทัพทหารม้าเหล็กนับล้านของหยวนทิ้งข้าอยู่ข้างหลังนี่เอง พลังปีศาจแค่นี้ยังไม่พอให้ข้าจิ้มฟันเลย กล้ามาปล้นงานแต่งของนายน้อย ข้านี่เป็นความต้องการของเจ้าคนเดียว หรือเป็นความต้องการของหนานเฉาทั้งหมด พระปีศาจเจ้ารู้ตัวไหม ว่ากำลังทำอะไรอยู่ การปกป้องที่เจ้าพูดถึงน่ะ คือการลากฝ่าบาทและองค์หญิง ไปจนถึงหนานเฉาทั้งหมด เข้าไปในกองเพลิงแห่งความโกรธของหยวนถิง ลากลงสู่เหวที่ไร้ก้นบึ้งงั้นหรือ อย่างน้อยเขาก็กล้าที่จะยืนหยัด ความกล้าหาญแบบนี้ พวกเราไม่มี ฮ่าฮ่าฮ่าความกล้าหาญงั้นนึก็แค่หลังจากเข้าสู่ด้านมืด ก็เป็นแค่ไอ้โง่ที่พลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเท่านั้น เจ้าคิดว่ามีปัญญา แค่นี้จะพลิกฟ้าได้งั้นหรือ เจ้าคิดว่าข้าไม่ได้เตรียมการไว้หรือ ขอเชิญท่านราชครูลงมือ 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 คารวะท่านราชครู ท่านราชครูแห่งหยวนถิงในตำนานเล่าว่า เป็นปีศาจเฒ่าที่มีชีวิตอยู่มาหลายร้อยปี
พลังบำเพ็ญตบะล้ำลึกเกินอย่างถึงสามารถเรียกพายุฝนได้ใช้มือเดียวบังฝา ผู้เข้าสู่ด้านมืดฟ้าดินจะลงทันค่ายกลนี้มีชื่อว่าสลายมารใช้เพื่อกัดกินพลังปีศาจโดยเฉพาะวันนี้ราชครูผู้นี้จะให้เจ้าตายอย่างสบสวยรีบคุกเข่าขอบคุณข้าซะสิ ได้ยินว่าท่านราชครูแห่งหยวนถิง เมื่อ10 ปีก่อนได้ทำลาย3 เผ่าทางเหนือด้วยตัวคนเดียว พลังบำเพ็ญตบะสูงส่งเทียมฟ้า พระหนุ่มน้อยรูปนี้จะไหว หรือ ถ้าเจ้าตายที่นี่ข้าจะตามไปทันที เจ้าเคยบอกว่าจะท่องไปทั่วลาด้วยกัน ขาดใครไปก็ไม่สมบูรณ์ เฮ้อฟังดูสินี่คือผลลัพธ์ของการปกป้องของเจ้าหรือเจ้าจะลากแคว้นหนานทั้งหมดไปตายด้วยกันหรือหลวงจีนน้อย การปกป้องของเจ้า คือการลากนางลงนรกอย่างนั้นหรือ ตัวเองยังเอาไม่รอดยังจะมาชิงตัวเจ้าสาวอีกรอให้ทัพใหญ่ล้านนายของหยวนถิงบุกมาถึงชายแดนต่อให้เจ้าช่วยนางได้ เจ้าจะพานางหนีไปสุดล้าฟ้าเขียวได้หรือวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าเข้าใจ500 ปีมานี้พวกคนจงหยวนอย่างเจ้าทำไมถึงต้องประทังชีวิตด้วยการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ก็เพราะว่าในสันดานของพวกเจ้าไม่มีเลือดนักสู้ ดื้อด้านนัก การแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์คือลิขิตสวรรค์ เป็นกฎเกณฑ์ที่รักษาความสงบสุข จะให้เจ้าคนเดียวมาทำลายได้อย่างไร พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตให้เจ้าทำตามอำเภอใจเศร้าหลินก็ไม่ยอมเช่นกัน เจ้ากำลังทำลายรากฐานนับร้อยปี ลิขิตสวรรค์สวรรค์จะให้ข้าตายข้าก็จะฝืนลิขิตสวรรค์พระพุทธองค์จะให้ข้าตายข้าก็จะสังหารพระพุทธองค์ นักบวชหัวโล้นไม่เจียมตัวเจ้าจะเอาอะไรมาต่อกรกับทัพใหญ่ล้านนายของข้าแคว้นหนานของเจ้าและพุทธจักรก็ไม่สนับสนุนเจ้าตัวคนเดียวจะเอาอะไรมาสู้ ใครว่าไม่มีคนสนับสนุนเขาพันธมิตรยุทธภพหนานเฉาพร้อมเหล่าผู้กล้า เผ่าหนิวเจินได้รับความเมตตาจากปรมาจารย์เหลียวเฉินนำกำลังพล 50,000 นายอาณาจักรต้าหลี่ได้รับความเมตตาจากปรมาจารย์เลี่ยวเฉินนำทหารต้าหลี่100,000 นาย10 แคว้นแดนซีโอวีได้รับความเมตตาจากปรมาจารย์เลี่ยวเฉินนำทหารม้าซีโอวี200,000 นายมาช่วยปรมาจารย์เลี่ยวเฉินชิงตัวเจ้าสาวเมื่อ3 ปีก่อนเผ่าของข้าประสบภัยหิมะปรมาจารย์เหลียวเฉินเป็นผู้แอบส่งเสบียงมาให้ช่วยชีวิตคนทั้งเผ่าของข้าไว้วันนี้จึงมาเพื่อตอบแทนบุญคุณมาช่วยท่านปรมาจารย์ชิงตัวเจ้าสาวพวกข้าได้รับความเมตตาจากปรมาจารย์เลี่ยวเฉินยินดีติดตามท่านปรมาจารย์ต่อต้านราชสำนักหยวนคุ้มครององค์หญิงให้ปลอดภัยผู้นำพันธมิตรเสียวีหัวหน้าเผ่าลี่เจินและแคว้นต่างๆในเสียวีก็มากันหมดคนเยอะขนาดนี้ล้วนเคยได้รับความช่วยเหลือจากหลวงจีนน้อยรูปนั้น เจ้าจะทำแบบนี้จริงๆหรือคนพวกนั้นอยู่ห่างไปเป็นหมื่นลี้ต่อให้ได้รับจดหมายก็ไม่แน่ว่าจะมา300 ปีก่อนข้าเห็นราชสำนักหยวนสังหารหมู่ผู้คนในเมืองเคยแอบปล่อยชาวซีวีไป3 คนไม่นึกเลยว่าคนพวกนั้นต่อมาจะกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของ10 แคว้นแดนซีวี200 ปีก่อนหิมะตกหนักจนปิดเส้นทางภูเขาเอานิ้วเจินตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังข้าเคยให้เสียบิงอาหารพวกเขา10 ฉางช่วยข้าส่งออกไปทีนี่มันเรื่องเก่าเก็บทั้งนั้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาแล้วใครจะไปรู้ว่าคนรุ่นหลังของพวกเขาจะยอมรับหรือเปล่าเจ้าไม่กลัวว่าที่ทำไปจะเสียแรงเปล่าหรือทุกอย่างปล่อยให้เป็นไปตามวาสนาหลวงจีนน้อยที่แท้นี่คือไพ่ตายของเจ้าสินะที่แท้ทุกคนต่างก็คิดว่าเจ้าเป็นเพียงหลวงจีนกวาดลานวัดที่แท้เจ้าไม่ได้กวาดแค่ใบไม้ร่วงไม่ได้โปรดแค่ตัวเองเป็นเจ้าที่ดูถูกเจ้าเกินไปท่านราชครูจะทำอย่างไรต่อไปแค่ทหารเลวกระจอกเจ้าก็ตกใจแล้วเรือทัพม้าเหล็กหยวนของเราเหยียบย่ำมาทั่วแผ่นดินจะมากลัวพวกไร้ค่าอย่างเจ้าได้อย่างไรหากถอยไปตอนนี้จะไว้ศพให้สวยนักพรปีศาจโอหังนักแม้พวกเราจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของราชวงศ์หยวนแต่ก็ยังรู้จักบุญคุณและความภักดีฮ่าเห็นหรือยัง
นี่คือจุดจบของการต่อต้านราชวงศ์หยวน พวกมดปลวกก็กล้าดีมาล้มยักษ์หรือ เนเรน้อยทำยังไงดี วางใจเถอะข้าอยู่นี่ ฝ่าบาท รอต่อไปไม่ได้แล้วพระยะค่ะต่อให้หลวงจีนปีศาจนั่น หลอกลวงคนพวกนี้มาช่วย ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ฉวยโอกาสนี้ข้าหลวงจีนปีศาจซะมอบให้ราชวงศ์หยวน เรื่องการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ จะล้มเลิกง่ายๆได้อย่างไรพระยะค่ะฝ่าบาท ใช่แล้วพระยาคาฝาบาทเพื่อราชสำนักและราษฎรก็ทำได้เพียงให้พวกเขาเสียสละ ขอเพียงภูเขียวขจียังอยู่ ก็ไม่ต้องกลัวว่า จะไม่มีฟื้นใช้สละหลวงจีนปีศาจคนเดียว และกับความสงบสุขของราษฎร คุ้มค่า พอได้แล้ว พวกที่รู้แต่จะเรียกแข้งเลียขาพวกโจรหยวน พวกเจ้าดูสิ แค่หลวงจีนกวาดลานวัดคนหนึ่ง ยังกล้าใช้ชีวิตปกป้ององค์หญิง แต่พวกเจ้าที่สวมชุดขุนนาง นอกจากจะเก่งแต่ยุให้คนอื่นคุกเข่าแล้วยังจะทำอะไรเป็นอีก ของบางอย่างต้องใช้ชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้อง อย่างเช่นความทรนงอย่างเช่นศักดิศรี ท่านแม่ทัพพูดถูกเนโรน้อย ยังกล้าเผชิญหน้ากับทัพนับล้าน พวกเราในฐานะขุนศึก จะไม่กล้าออกรบแนวหน้าเชียวหรือ ถ้าพี่น้องทั้งหลายยังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว ข้าขอตายในสนามรบดีกว่า ดีกว่าไปเป็นขี้ข้าของราชวงศ์หยวน ไอ้พวกขี้ข้านั้น คุกเข่าให้คนต่างเผ่านานเกินไปแล้วจนลุกขึ้นไม่ไหวแล้ว อย่างมากก็แค่พวกเราตายในสนามรบทหารกลาง 180,000 นายยอมสู้ตายเพื่อราชวงศ์ใต้ พวกเจ้า พวกเจ้าบ้ากันไปหมดแล้ว ฝ่าบาท รีบห้ามท่านแม่ทัพเร็วเข้าพระยะค่ะ ถ่ายทอดราชองค์การของเรา คุ้มครององค์หญิงราชวงศ์ใต้ จะไม่แต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ ข้า บ้าเอ้ยพวกเจ้าชาวหนานเฉาเป็นบ้ากันไปหมดแล้วหรือไง ฝ่าบาททรงทราบหรือไม่ว่า ตอนนี้กำลังทรงทำอะไรอยู่ ฉีกสัญญาแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ กองทัพใหญ่ของหยวน จะไม่ปล่อยพวกเราไปแน่ งั้นก็สู้คนที่ปกป้องซิ่วๆไม่ได้มีแค่หลวงจีน น้อยยังมีข้าอีกคน ฝ่าบาท พอได้แล้ว คืนเจ้าพูดมากอีกคำเดียว ข้าจะประหารเจ้าก่อน บ้าไปแล้ว พวกเจ้าบ้ากันไปหมดแล้ว รีบหนีไป มดปลวกคิดจะโค่นต้นไม้ใหญ่หาที่ตายเองแท้กล้ามารังแกหลวงจีนน้อย ได้ถามปูซุนของเจ้าแล้วหรือยัง ๆนี่มัน รับกระบองของข้าเหล่าซุนไปซะ ข้ามาแล้วเจ้าปีศาจเท่ายังไม่ได้มารับความตายอีก ฉีเทียนต้าเซิงยังมีหมอถงอีก หลวงจีนน้อยคนนี้ เขามีไพ่ตายซ่อนอยู่อีกมากแค่ไหนกันแน่ เป็นไปได้ยังไง เจ้าถึงกับปลุกตัวละครในตำนานขึ้นมาได้ ไม่ใช่การปลุก แต่เป็นเพราะพวกเขาเชื่อว่าชะตากรรมนี้ทำลายลงได้ บำเพ็ญเพียรมา500 ปีกลับกลายเป็นมาในพริบตา เจ้าไม่คิดว่าน่าเสียดายหรือ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าบำเพ็ญเพียรมา500 ปี 500 ปีก่อน เจ้าปกป้ององค์หญิงอันหยางไม่ได้ วันนี้ก็ปกป้องนางไม่ได้เหมือนกัน ทำไมเจ้าถึงมีประคำเส้นนี้ เนเรน้อย เจ้าเป็นคนรักสะอาดขนาดนั้น แต่ก่อนแค่กวาดใบไม้ยังต้องเรียงเป็นรูปพระพุทธรูป แต่ตอนนี้กลับเปื้อนเลือดไปทั้งตัว เพื่อเจ้า คุ้มค่า
ข้ารู้ ท่านทำทุกอย่างเพื่อข้า ตอนที่จือเสียแต่งงานกับราชาปีศาจวัว นางพูดว่าชายในดวงใจของข้าคือวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ สักวันหนึ่ง เขาจะเหยียบเมฆมงคล7 สีมารับขา แล้วนางได้เจอวีรบุรุษของนางไหมต้องได้สิ ท่านคือวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของข้าแล้ว เป็นมาโดยตลอด ไม่เจียมตัว ห้ามทำร้ายเขา ซิวซิว ไม่เจียมตัว ห้ามนะทำร้ายเขา ท่านไม่ต้องมายุ่งกับข้ารีบไปสิ ท่านเคยพูดไว้ หากใจเป็นอิสระแล้วจะกลัวกรงขังไปใหญ่ แต่ถ้าข้าไป ใจของท่านก็จะกลายเป็นกรงขัง ซิวซิว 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 ค่ายกลบ้านนี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือค่ายกลผนึกเทพใช้เพื่อรับมือกับพวกเรา โดยเฉพาะหากข้าไม่เหลือพลังบำเพ็ญเพียงแค่1 ใน 10,000 สวน แล้วจะทำยังไงดี จะให้มองดูพวกเขาไปตายต่อหน้าต่อตางั้นเหรอ การทำลายค่ายกลต้องใช้เวลา แต่ว่าพวกเขาเกรงว่าจะรอไม่ไหวแล้ว ในเมื่อเจ้าอยากตายข้าก็จะสนองให้ อย่า โชคดีที่มาทันเวลาพอดี วิญญาณที่เหลืออยู่ของเทพหลิว พลังที่เหลืออยู่ของเทพหลิวถึงกับทำข้าบาดเจ็บได้ เจ้าปีศาจเท่าจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ท่านราชครู แย่แล้ว เมื่อครู่เขาฝืนใช้พลังมารเพื่อต่อต้านแสงแห่งพุทธะเส้นลมปราณขาดสะบั้นไปเกือบหมดแล้ว พลังมารกำลังกัดกินดวงจิตของเขาคงอยู่ได้ไม่เกิน3 วัน แล้วจะทำยังไงดีพวกเราช่วยเขาสกัดมันออกมา ไม่ได้พลังพุทธะ500 ปีของเขาพันผูกอยู่กับพลังมารหาฝืนแยกออกร่างกายจะระเบิดและตายทันที ไม่หรอก ต้องมีวิธีสิ ซิวซิว ไม่ต้องห่วงค่ะ เจ้าเคยบอกว่า ขุนเขาและสายน้ำนั้นกว้างใหญ่ไพศาล จะไปดูด้วยกัน หากไม่มีเจ้าอยู่แผ่นดินกว้างใหญ่นี้ข้าจะดูไปให้ใคร ค่ะ องค์หญิงอู่ซิวซิวแห่งแคว้นหนาน ขอใช้ดวงจิตเป็นโซ่ตรวน ใช้สายเลือดเป็นเครื่องนำทาง ขอผนึกพลังมารในกายของเหลียวเฉินไว้100 ปี หากคำสาบานนี้ถูกทำลาย ขอให้ดวงวิญญาณข้าแตกสลาย ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดตลอดกาล ซิวซิว เมื่อครู่
เจ้าทำอะไรลงไป แบบนี้ เจ้าก็จะอยู่ต่อไปได้แล้ว ข้าไม่ต้องการแบบนี้ ข้าจะไปขอร้องพระพุทธองค์ ข้าจะเข้าสู่ด้านมืด ข้าแค่ต้องการให้เจ้ามีชีวิตอยู่ สิวใครก็ได้ ช่วยลูกสาวข้าทีข้าจะแต่งตั้งเขาเป็นอ๋อง มอบที่นาดีๆให้เขาพันหมู่ อยากได้อะไรก็จะให้สิ่งนั้น อมิตาพระพุทธดวงจิตขององค์หญิงถูกผนึกมาแล้วไม่เกิน3 วัน ดวงจิตจะต้องสลายไปอย่างแน่นอน ท่านปรมาจารย์หยวนจิง ท่านพอจะมีวิธีใดบ้างหรือไม่ นี่คือของล้ำค่าประจำวัดเศร้าลิ้นของอาตมาหยกผนึกวิญญาณสามารถบำรุงดวงจิตและชะลอการสลายไปได้ที่อาตมาทำเช่นนี้เพียงเพราะความเมตตา กรุณาไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงลาภยศ แม้จะต้องขึ้นสวรรค์ลงนรก ข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้าได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย หลวงจีน้อย อย่าทำเพื่อข้าเลย มันไม่คุ้มค่า การบำเพ็ญเพียร500 ปี ก็ไม่เท่าคำมั่นจากเจ้าเพียงคำเดียว หากไม่มีเจ้า การบรรลุเป็นพุทธะหรือการเข้าสู่ด้านมืด ทั้งหมดนี้จะยังมีความหมายอะไรอีก หลวงจีนน้อยตอนนี้เจ้าแม่แต่พระนักรบธรรมดาก็ยังสู้ไม่ได้ พ่อคนดีคนนั้นใจดีขนาดนี้ ข้ารู้สึกว่ามีเลสไนย ก่อนหน้านี้เขายังบอกว่าเจ้าจะเข้าสู่ด้านมืดทำลายเซาหลิน ตอนนี้กลับเป็นฝ่ายช่วยเจ้า หาวิธีรักษาซะ อย่างนั้นต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ ยังไงก็ต้องลองดู ขอแค่มีความหวังเพียงน้อยนิด ท่านบรรพจารย์เลี่ยวเฉิน อาตมาเคยค้นดูตำราลับในหอไตร มีวิชาลับโบราณที่สามารถถอนคำสัตย์สาบานโลหิตได้ แต่ว่าต้องทำพิธีตรงจุดที่เป็นเส้นชีพจรปฐพีของหอไตร ต้องการความสงบ หลวงจีนน้อย อย่า ไม่เป็นไร รอให้ถอนคำสาบานได้แล้ว เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่เขาไทซานกัน ถึงแล้ว ท่านปรมาจารย์ ที่นี่ไม่ใช่หอไตร ท่านปรมาจารย์หยวนจิ้ง ท่านกำลังทำอะไร หยวนจิง นี่เจ้ากำลังทำอะไร ทำอะไรนะเหรอ อาตมาไม่เคยคิดมาก่อน ว่าจะแก้คำสาบานโลหิตอะไรนั้น เจ้าเข้าสู่ด้านมืดทำลายชื่อเสียงของวัดเสาหลิน หากเจ้าไม่ตาย ราชสำนักหยวนจะโกรธเคืองรากฐาน นับพันปีของวัดเสาหลิน ก็จะพังทลายในพริบตาไม่ใช่หรือ ที่แท้เจ้าก็เป็นพวกเดียวกับหลี่จงเสียนมาตั้งนานแล้ว ผู้ที่รู้จักปรับตัวตามสถานการณ์ คือยอดคนราชสำนักหยวน มีอำนาจยิ่งใหญ่ ใช่ว่าเจ้าจะต่อต้านได้ด้วยตัวคนเดียว เจ้ากับองค์หญิงผู้นี้ก็เป็นเพียงเครื่องสังเวยที่มอบให้ราชสำนักหยวน เลี่ยวเฉิน หยวนจิ้งหากเจ้ากล้าทำร้ายนาง ต่อให้ข้าต้องวิญญาณสลาย ข้าก็ไม่มีวันปล่อยเจ้าไปเด็ดขาด ในเส้นชีพจรปฐพีนี้ ยันจะกัดกร่อนร่างกายของเจ้า ทุกวันไม่ถึงครึ่งเดือน เจ้าก็จะกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ ดูแลตัวเองให้ดีก่อนเถอะ ฮ่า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 หยวนจิงตุง ท่านอาจารย์ช่างคาดการณ์ได้แม่นยำ นักมีหยกผนึกวิญญาณนี้แล้วนำไปมอบให้ท่านราชครู ความรุ่งเรืองและมั่งคั่งของพวกเราก็จะสมหวังแล้ว การบำเพ็ญเพียรของราชครูกำลังขาดวิญญาณขององค์หญิงพอดี มอบให้ท่านไม่เพียงแต่จะทำให้ท่านก้าวหน้า ยังทำให้ท่านนึกถึงพวกเราในบุญคุณครั้งนี้ ท่านอาจารย์ช่างรอบคอบจริงๆ
พระปีศาจนั่นถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินแล้ว ต่อให้มีปีกก็หนีไม่พ้น วิญญาณขององค์หญิงถูกผนึกไว้เลี้ยวเฉิน ย่อมไม่กล้าทำอะไรผลีผลาม ส่วนทางราชสำนักหยวน พวกเราก็มีของกำนันแสดงความภักดีแล้ว ช่างเป็นแผนที่รัดกุมเสียจริง รีบส่งไปให้ราชครูโดยเร็วที่สุดจำไว้ว่าห้ามให้ข่าวรั่วไหลออกไปเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อย่าให้เจ้าเด็กน้อยนั่น และพวกหัวหน้าเผ่าต่างแดนรู้เรื่อง พวกเขายังคิดว่า พวกเรากำลังช่วยพระปีศาจนั่น ช่วยองค์หญิงอยู่เลย วางใจเถอะ ข้าน้อยจะจัดคนส่งไปคืนนี้เลย หากท่านราชครูพอใจพวกเราทุกคน ก็จะได้นอนตายตาหลับแล้ว ฮือบำเพ็ญเพียรมา500 ปีสุดท้าย ก็เป็นเพียงเด็กน้อยที่ถูกความรักบังตาการสละชีพเขา และองค์หญิงนั่น เพื่อแลกกับความสงบสุขของวัดเส้าหลิน คุ้มค่ายิ่งนักฮ่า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 เอาไป ท่านปรมาจารย์เลี้ยวเฉิน สิทธิ์ ผิดไปแล้ว ข้าได้ยินท่านเจ้าอาวาสกับหลี่จงเสียงคุยกัน พวกเขาต้องการให้ท่านตาย จะเอาดวงวิญญาณขององค์หญิง ไปมอบให้ราชครูแห่งหยวนถิง พวกเขาเอาหยกสะกดวิญญาณไปไว้ที่ไหน ส่งออกจากงานเฉาไปแล้ว แต่ท่านจะตายไม่ได้ ถ้าท่านตายแล้วใครจะไปช่วยองค์หญิง พลังวิญญาณของข้าหมดสิ้นแล้ว ถูกขังอยู่ในคุกน้ำแห่งนี้ แม้แต่จะลุกขึ้นยืนอย่างยาก นี่คือแผนที่ทางลับของวัดเส้าหลิน ข้าเป็นคนขโมยมา ข้าช่วยท่านเปิดประตูคุกได้ ท่านหนีไปทางลับ พอออกจากภูเขาไปแล้วก็มุ่งหน้าไปทางดินแดนตะวันตก เจ้ารู้หรือไม่ว่านี่หมายความว่าอะไรหุ้ยหนึ่ง การช่วยข้าแหกคุกคือการทรยศต่อวัดเสาหลิน จะต้องถูกตามล่าไปชั่วชีวิต เมื่อก่อนข้าคิดมาตลอดว่าการจะบรรลุเป็นพุทธะต้องรักษาศีล ต้องปกป้องรากฐานของวัดเสาหลิน แต่ตอนนี้ข้าเพิ่งจะค้นพบว่าแม้แต่คนยังช่วยไม่ได้ การยึดติดกับกฎเกณฑ์เหล่านั้น จะมีประโยชน์อะไรตอนที่ท่านปกป้ององค์หญิง ในแววตาของท่านมีประกายคนเช่นนี้ ไม่ควรต้องมาตายในที่อับจนเช่นนี้ รีบไปเถอะ เดี๋ยวท่านเจ้าอาวาสมาจะสายเกินไป ขอบใจมาก ไม่ต้องขอบคุณขาข้าแค่ไม่อยากเป็นไอ้พานักรบไร้ค่าที่เอาแต่รังแกคนอื่นอีกแล้ว ถ้าหากท่านช่วยองค์หญิงออกมาได้ อย่าลืมบอกนางด้วยว่า ที่วัดเส้าหลินไม่ได้มีแต่คนเลว โชคดีที่ข้าผู้นี้สังเกตเห็นว่าพวกพระเท่านั้นมีพิรุธโทในเกสรใจโบนี้มีที่ข้าสกัดเอาไว้ล่วงหน้าเศษเสี้ยววิญญาณ สามารถยื้อลมหายใจเฮือกสุดท้ายของนางไว้ได้ หลวงจีน้อย ซิว เจ้าไปหานางที่ราชสำนักหยวน ข้าจะไปถ่วงเวลาพวกพระเท่าของหยวนจริงไว้เพื่อซื้อเวลาให้พวกเจ้า ได้ ไร้ประโยชน์ พวกไร้ประโยชน์สิ้นดี แค่คนไร้ค่าที่พลังวิญญาณสลายสิ้นก็ยังเฝ้าไว้ไม่ได้ ค่ายกล 18 มนุษย์ทองคำวัดเส้าหลินมีไว้ประดับหรือไง ท่านเจ้าอาวาสโปรดระงับโทสะเหล่าศิษย์พบแล้วร่องรอยของเลียวเฉิน ตอนนี้เขากำลังหนีไปยังชายแดน ถ่ายทอดคำสั่งของข้าให้มนุษย์ทองคำทั้ง 18 นายออกตามล่าไล่ตามเขาไป ศิษย์รับบัญชา ให้ไว้ชีวิตหรือไม่ ตอนนี้พลังมารของเขาถูกผนึกพลังวิญญาณสลายสิ้น ไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดาจับตัวเขา ไม่เพียงแต่จะสามารถไถ่โทษต่อราชครูแห่งราชสำนักหยวนได้ ยังสามารถข่มขวัญพวกทรยศวัดได้อีกด้วย ให้คนทั้งใต้ล้าได้เห็นว่า คนที่ทรยศวัดเส้าหลินของข้าจะมีจุดจบเช่นไร ศิษย์รับบัญชา ล่วงเกินท่านเจ้าอาวาสแล้วยังคิดจะหนีอีกเหรอ ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
หยกสะกดวิญญาณยังอยู่ในมือของราชครู วิญญาณของซิวซิวข้าต้องไปช่วยให้ได้ รุมคนเดียวนี่มันวีรบุรุษอะไรกัน ขอบคุณมากท่านมหาเทพ เนเรน้อย ฟังให้ดี ข้าเจอวิธีทำลายคำสัตว์เลือดแล้ว เจ้าต้องรีบหน่อยไปชิงหยกผนึกวิญญาณกลับมา กระบองนี้ให้เจ้ายืมไว้ป้องกันตัว มันจำหน่ายได้ สามารถเปลี่ยนร่างได้ตามใจเจ้า เจ้าไปก่อน ตรงนี้ข้ารับมือเอง แต่ว่าพลังของท่าน ตอนที่ข้าอาละวาดที่สวรรค์ เมื่อก่อนนะไอเด็กเหลือ ขอพวกนี้ยังอยู่บนสะพานให้เห่ออยู่เลย ยังชิมซุปยายเมิ่งอยู่เลย ดูแลตัวเองด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเจ้าอีกแล้วเหรอ เนเรน้อย กล้าไม่เบาเลยนะ กล้าบุกเข้ามาในค่ายทัพหยวนของข้า เอาหยกผนึกวิญญาณมาให้ขา ฮ่าฮ่าฮ่าแค่เจ้าเนี่ยนะ พลังวิญญาณหายไปหมดสิ้น แม้แต่พนักรบก็ยังสู้ไม่ได้ ยังกล้ามาทวงของจากนายน้อยอย่างข้าอีก ฮ่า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 น ายน้อย ถึงแม้ว่าพระหัวโลนี่จะสูญเสียพลังวิญญาณไปแล้ว แต่เขากลับบุกเดี่ยวมาได้ บุกเข้ามาในค่ายของเรา เกรงว่าคงจะมีไม้ตายอื่นซ่อนไว้อีก เนเรน้อยผู้นี้บำเพ็ญเพียรมา 500 ปี ต่อให้สูญเสียพลังวิญญาณไป ถ้าหากว่าเขากลายเป็นมาอีกครั้งจะทำยังไง อยากได้ยกผนึกวิญญาณงั้นเหรอ ได้สิ แต่นายน้อยอย่างข้าไม่เคยทำการค้าที่ขาดทุน แล้วเจ้าจะเอายังไง เรามาประลองกัน 3 รอบ ถ้าเจ้าชนะข้าจะให้ยกผนึกวิญญาณแก่เจ้านายน้อย อย่างข้าจะส่งเจ้าออกจากค่ายหยวนด้วยตัวเอง ถ้าเจ้าแพ้ก็จงคุกเข่าอยู่ที่นี่ ให้ทหารหยวนของข้าใช้เป็นเป้าซ้อมยิงธนู ว่าไงล่ะ เจ้าอยากจะประลองอะไร ฮ่าฮ่าฮ่าด่านแรกประลองความกล้า ถ้าอดอาหารหมีตัวนี้มา3 วัน ถ้าเจ้ากล้าเปิดประตูกรงแล้วไปยืนอยู่หน้ามันจนทูบหมด1 ดอก ก็ถือว่าเจ้าชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า หลวงจีนนั่นต้องกลัวจนฉี่ราดแน่ แค่ชายชะกันธรรมดาเห็นหมีตัวนี้ก็ขาอ่อนแล้ว ตกลงตามนี้ ฮ่าฮ่าฮ่ากล้าดีนี้ คนมานี่ จุดทูปอจับตาดูเขาไว้ หมีตัวนี้ถ้าฝึกมาเป็นพิเศษ พอเห็นเลือดก็จะคลั่ง ถ้ามันกล้าตุกติก ก็ให้หมีตัวนี้ฉีกมันเป็นชิ้น นายน้อยช่างหลักแหลมยิ่งนัก เพียงแต่ว่า ๆ ถ้าเกิดว่าเขากล้ายืนจนทูบหมดดอกจริงๆล่ะ หลังจากนี้ยังมีอีก2 ด่าน ข้าก็อยากจะเห็นเหมือนกัน หลวงจีนที่ไม่มีพลังปราณหือ จะมีปัญญาแค่ไหนกันเชียว นี่ เจ้ากับข้าล้วนเป็นสิ่งที่ถูกขังอยู่ในกรงใหญ่ต้องมาทำร้ายกันเองด้วย หิวแล้วสินะ กินสิ เป็นไปได้ยังไง รอบแรกถือว่าเจ้าชนะ เนเรน้อยรอบที่2ประลองกำลัง จะประลองกันยังไง ดาบเล่มนี้หนักพันช่างคนธรรมดาทั่วไป อย่าว่าแต่จะยกแม้แต่ผลักก็ยังไม่ขยับข้าปาถู ในกองทัพราชสำนักหยวนยังไม่เคยเจอคนที่จะรับดาบข้า ได้3 เพลง ดูท่าทางบอบบางของเจ้า ข้าก็จะไม่ทำให้เจ้ายุ่งยาก แค่ยกดาบเล่มนี้ขึ้นมาได้ แค่ยกขึ้นมาถึงระดับอกรอบนี้ก็ถือว่าเจ้าชนะ แม่ทัพปาทูใช้มือเดียวพาหินพาได้หลวงจีนคนนี้ เกรงว่าแม้แต่ฝักดาบก็ยังยกไม่ขึ้น ฮ่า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  ไม่ต้องใช้อาวุธของท่าน อาวุธของข้าชิ้นนี้
หนัก 13,500 ชั่ง อย่าว่าแต่จะใช้มือยกขึ้นมา เลยแค่ถือไว้ในมือได้ ข้าก็จะให้ท่านชนะ เจ้าพูดว่าอะไรนะ เนเรน้อยนี่บ้าไปแล้วหรือไง เข็มปักผ้าอันเดียว หนัก 13,500 ชั่ง หลวงจีนคนนี้คงอยากแพ้จนเสียสติไปแล้วละมั้ง เอาเข็มกับโพโลนีมาขู่คนหรือ ท่านลองดูก็จะรู้เอง ได้เลย555วันนี้ข้าจะให้เจ้าได้เห็นเป็นขวัญตาว่าพลังช้างสารเป็นยังไง โอ้ยมือขามือข้าจะหักแล้ว พาเขาไปรักษาเถอะ อีกสักพัก มือข้างนี้คงจะหักจริง ๆ แล้วล่ะ พระรูปนี้ซ่อนไม้เด็ดไว้จริง ๆ ด้วยสินะ หรือว่านี่คืออาวุธเทพในตำนาน รอบที่2นี้ถือว่าข้าชนะแล้วสินะ ก็ได้เจ้าชนะเจ้าอย่าเพิ่งได้ใจไป นี่เพิ่งจะรอบที่2เท่านั้น ทหารเอาธนูมา เจ๋วเปียให้หลวงจีนน้อยนี่ได้เห็นกับตาว่ายอดฝีมือธนูเป็นอย่างไร ดีฮ่าหลวงจีนน้อย เห็นหรือยัง ยอดนักธนูแห่งหยวนถิ่งของข้าสามารถยิงอินทรีที่บินอยู่ให้ร่วงได้ แม่นยำทุกนัดหลวงจีนน้อย ถึงตาเจ้าแล้วฮ่าเอาของพองนี้มาเป็นลูกธนูเนี่ยนะทั้งสั้นทั้งหนักแม้แต่หัวลูกศรก็ยังไม่มี เจ้าคงไม่ได้คิดจะเอาไปให้พญาอินทรีบนฟ้านั่นเกาหลังให้มันลึงไงฮ่า จะใช้เกาหลังให้มันหรือเปล่า ลองดู เดี๋ยวก็รู้ ดูท่าหลวงจีนน้อยคนนี้แล้วยิงธนูไม่เป็นแน่ ยิงเบี้ยวไปถึงไหนก็ไม่รู้ หลวงจีนน้อยรอบนี้เจ้าแพ้แน่นอน งั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง เจ้ามีแผนของเจ้า ข้าก็มีวิธีของข้าเหมือนกันฮะ นายน้อย ดูเร็วเข้า ดูเหมือนว่าเขาคงทนความคันไม่ไหว ลุงจีนน้อย เจ้าขี้โกง นี่มันคาถาอาคมชัดๆ ไม่นับ เมื่อครู่นายน้อยเป่านกหวีดเรียกอินทรีนี่ ไม่เรียกว่าโกงหรือเจ้าทำได้ ข้าก็ทำได้ตามกฎแล้ว รอบนี้ก็น่าจะนับว่าข้าชนะนะ กฎเหรอ ในดินแดนของหยวนถิ่งข้ากฎของข้าคือกฎ ถ้าแน่จริงก็มาแข่งกับข้าอีกรอบสิ ไม่อย่างนั้นหยกสะกดวิญญาณเจ้าอย่าได้ฝันไปเลย นายน้อย หลวงจีนน้อยคนนี้มีของวิเศษเยอะเกินไป สู้ตรงๆ เกรงว่าจะไม่ได้เปรียบ รอบที่ 3 แข่งขี่ม้า พวกเราชาวหยวนถิง เกิดบนหลังม้าเติบโตในทุ่งหญ้าฝีมือ การขี่ม้ามันอยู่ในสายเลือดของพวกเรา ได้ ถ้าเจ้าสามารถเอาชนะข้าในการขี่ม้าได้ข้าทั่วป่าอิงถึงจะยอมรับในตัวเจ้าจริง พูดแล้วต้องเป็นคำพูดนะ ๆ ลูกผู้ชายพูดคำไหนคำนั้น 500 ปีมาแล้วจงหยวนของพวกเจ้า ก็มีเพียงคนนั้นบุรุษที่ถูกขนานนามว่าแม่ทัพกวานจวินโหที่ฝีมือขี่ม้าเหนือกว่าพวกเรา1 ขั้น เจ้าฮ่าเกรงว่าแม้แต่โกนยังเหยียบไม่มั่นคงเลยฮ่าเจ้าเนรน้อยม้าแก่ตัวนี้ถึงจะผอมแต่มันเชื่องมากนะ เหมาะกับคนขี่ม้าไม่เป็นอย่างเจ้าที่สุด แต่ว่าถ้าตกลงมาก็อย่าขี้แงล่ะ มันบาดเจ็บ ฝีมือใครในพวกเจ้า จะพูดไร้สาระทำไม ไม่กล้าขี่ก็ยอมแพ้ซะ คนอยู่ไหนแซ่ม้า
นายน้อยต้องชนะ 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 ก็แค่ม้าแก่คาเปตัวหนึ่ง ถ้าชนะได้ก็แปลกแล้ว นี่มันใช่การแข่งขันที่ไหนกัน นี่มันจูงม้าเดินเล่นชัดๆ นายน้อยขี่ไปรอบหนึ่งแล้ว แต่เขาเพิ่งจะผ่านจุดเริ่มต้นเอง หลวงจีนคนนี้ น่าสนใจ เดินไปข้างหน้า ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพ ทหารทั้งหลายตามข้าทะลวงค่ายกลอนี่ฮะ เฮ้อีมันฮี ม้าแก่นี่ทำไมเร็วจัง เจ้าห้ามใช้ของวิเศษพิลึกพวกนั้นนะ ใช้ฝีมือจริงๆ สู้กันสิ ได้ท่านแม่ทัพพอชู เจ้าแพ้แล้ว นายหน่อย ตามหลักการแล้ว ท่านอาจารย์เลี้ยวเฉินเป็นฝ่ายชนะ เจ้าเป็นใครกันแน่ ก็แค่หลงจีนกวาดลานวัด ตอนนี้ มอบหยกผนึกวิญญาณให้ข้าได้หรือยัง แจ๊เปียเจ้าไม่อยากรู้หรือว่าใครเป็นคนนำหยกผนึกวิญญาณมามอบให้แก่หยวนถิงของข้า คือหลี่จงเซียนแห่งราชวงศ์ใต้ของพวกเจ้า เขาไม่ได้เพียงสมคบคิดกับราชครู แต่ยังใช้วิญญาณขององค์หญิงมาเป็นเครื่องต่อรอง เพื่อแลกกับการคุ้มครองจากหยวนถิง นี่ คือจดหมายลับระหว่างเขากับราชครูเขียนไว้จนแน่นขนาดล้วนเป็นหลักฐานการทรยศต่อชาติทั้งสิ้น ทำไมท่านถึงช่วยขา ท่านเป็นถึงนายน้อย นี่ไม่เท่ากับทรยศราชครูหรอกหรือ ราชครูเขาไม่ใช่คนหยวนถิง เจ้าว่าอะไรนะ การโจมตีราชวงศ์ใต้จับชาวบ้านเป็นเฉลยล้วนเป็นคำสั่งของเขาสำหรับเขาแล้วนักรบหยวนถิงอย่างพวกเราเป็นเพียงหมากในกระดานเพื่อให้เขาบรรลุความทะเยอทะยานเหลียวเฉินข้าติดหนี้ชีวิตเจ้านักรบหยวนถิงอย่างข้ายอมรับนับถือแต่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นเจ้าเป็นคนแรกคนของราชวงศ์ใต้ที่ทำให้ข้ายอมแพ้ตราบใดที่เลี้ยวเฉินอย่างเจ้ายังอยู่ในราชวงศ์ใต้ข้าทั่วป่าอิงก็จะไม่มีวันนำทัพลงใต้หลวงจีนน้อย ข้าเหมือนจะสัมผัสเจ้าได้แล้ว ซิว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  น้ำตาเมฆม่วงทำได้เพียงช่วยให้นางหลุดพ้นจากโซ่หยกเท่านั้น แต่ไม่อาจซ่อมแซมกายวิญญาณได้ ตอนนี้นางเหลืออายุไขไม่ถึง3 วัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ถ้าจะต่อชีวิตให้นางทางหนึ่งคือ หาสิ่งของวิเศษพันปี ที่มีพลังชีวิตมหาศาล อีกทางคือ ใช้ดวงวิญญาณคนหมื่นคน เพื่อยื้อชีวิตนางไว้ ดวงวิญญาณคนหมื่นคน ไม่ได้เด็ดขาด
หลวงจีนน้อย อย่าไปฟังมัน แค่ได้เห็นหน้าท่านอีกครั้ง ก่อนตายได้ตายในอ้อมกอดของท่านข้าก็พอใจมากแล้ว อย่าพูดอะไรโง่ๆอันหยาง เลี้ยวเฉิน ลืมข้าเสียเถอะ อันหยาง ไม่ ข้าไม่ปล่อย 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 ครั้งนี้ข้าจะไม่ยอมซ้ำรอยเดิมเด็ดขาด ต่อให้ต้องแลกด้วยอะไรก็ตามข้าจะต้องช่วยเจ้าให้ได้ หลวงจีนปีศาจกล้าดียังไงถึงพูดจาเช่นนี้ เพื่อองค์หญิงเพียงคนเดียว คิดจะเอาชีวิตชาวบ้านทั้งเมืองไปแลกหากไม่ใช่เพราะเจ้าขัดขวางการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ องค์หญิงจะลงเอ่ยเช่นนี้ได้อย่างไร ทุกท่านลองคิดดู ราชสำนักหยวนจ้องจะเล่นงานเราอยู่ ราชครูมีพลังตบะแก่กล้า ตอนนี้ดวงวิญญาณขององค์หญิงใกล้จะสลายไปแล้ว หลวงจีนปีศาจผู้นี้ยังคิดจะสังหารหมู่ชาวบ้าน สร้างความโกรธแค้นให้ราชสำนักหยวน ถึงตอนนั้น กองทัพทหารม้าเหล็กของหยวนบุกมา ใครจะรับผิดชอบ ท่านหลี่พูดถูก ชีวิตของชาวบ้านก็คือชีวิตนะ หากไม่ใช่เพราะเจ้าเข้าสู่ด้านมืด แล้วไปชิงตัวเจ้าสาว เรื่องจะกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง หูปาก พวกข้าขุนศึก ยอมตายอย่างยืนหยัด ไม่ยอมอยู่อย่างคุกเข่า องค์หญิงคือสายเลือดแห่งนานเฉาของเรา จะทนดูนางวิญญาณสลายไปต่อหน้าต่อตาได้ เมื่อก่อนจวินอี้วัวสามารถปกป้องแผ่นดินของเราได้แล้ว วันนี้ทำไมพวกเราจะทำไม่ได้ปกป้ององค์หญิงให้ปลอดภัย ปกป้ององค์หญิง ปกป้องหนานเฉา เจ้า พวกป่าอิงได้สาบานไว้แล้วตราบใดที่ข้ายังอยู่ในหนานเฉาเขาก็จะไม่นำทัพลงใต้ ความกังวลเรื่องราชสำนักหยวนพอจะคลี่คลายได้ชั่วคราว เจ้า นายน้อยทั่วป่าจะให้คำสาบานเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้ากล้าปลอมแปลงตราประทับส่วนตัว นี่คือตราประทับส่วนตัวของนายน้อยแห่งราชสำนักหยวน ไม่ใช่ของปลอมแน่นอน นี่ หรือว่านี่คือตราประทับของนายน้อยทั่วป่า เขาย่อมที่จะไม่ลงใต้แล้วจริง หากเป็นเช่นนั้นจริง ชายแดนก็จะได้สงบสุขชั่วคราว ราษฎรก็ไม่ต้องทนทุกข์จากไฟสงครามอีกต่อไป 555 ของปลอม นี่ต้องเป็นของปลอมแน่หนานเฉาของเรายอมสวามิภักดิต่อราชสำนักหยวนกว่า500 ปี การยกดินแดนและส่งองค์หญิงไปแต่งงานไม่เคยหยุด จะเป็นไปได้อย่างไร เพียงเพราะพระน้อยๆอย่างเจ้าถึงได้ยอมรามือทั่วป่าอิงนั่นเป็นคนเช่นไรกัน เป็นหมาป่าที่กระหายเลือดคำพูดของเขาจะเชื่อได้อย่างไรฝ่าบาท พระปีศาจรูปนี้ต้องใช้มนต์ตอนดำแน่ไปหล่อลวงทั่วป่าอิง หรือไม่ก็ปลอมแปลงตราประทับขึ้นมา เพื่อยุยงความสัมพันธ์ระหว่างฝ่าบาทกับขุนนาง เชื่อถือไม่ได้เด็ดขาดพะย่าค่ะ พระน้อยเหตุใดทั่วป่าอิง ถึงได้ให้คำสัตย์สาบานนี้ อย่างกระทันหัน ในเรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือไม่ ๆ ตั้งแต่500 ปีก่อนจนถึงปัจจุบันหนานเฉายกดินแดนส่งองค์หญิงไปแต่งงานและยอมสวามิภักดิไม่ใช่ความตั้งใจเดิมของราชสำนักหยวน เจ้าว่าอะไรนะ ทั่วป่าอิงเคยบอกว่า ราชครูของพวกเขานั้นไม่ใช่คนของราชสำนักหยวน ที่พวกเขาโจมตีหนานเฉาบีบบังคับให้ส่งองค์หญิงไปแต่งงานทั้งหมดล้วนเป็นเพราะเขา เป็นเพราะความทะเยอทะยานของเขา สิ่งที่เขาต้องการคือวิญญาณและชะตาของจงหยวนทั้งหมด ที่พวกเขาสามารถอยู่ในหนานเฉาได้อย่างราบรื่น กระทั่งรู้แผนการของประเทศเรา และความเคลื่อนไหวของราชวงศ์ต่อ ทั้งหมดเป็นเพราะในหนานเฉามีมาตั้งนานแล้วไส้ศึก เจ้าใส่ร้ายป้ายสี ถ้าพูดว่าไส้ศึก ไม่ได้เอ่ยชื่อท่านหลี่เสียหน่อย เหตุใดท่านถึงร้อนตัวเช่นนี้ หรือว่าไส้ศึกคนนั้นก็คือท่าน
ข้าแค่โมโหชั่ววูบเจ้าอย่ามาใส่ร้ายข้าทรงเดช ในนี้มีจดหมายติดต่อของท่านกับราชสำนักหยวนมาตลอดหลายปี เป็นจดหมายลับ ในนั้นเขียนไว้หมดว่าท่านทรยศต่อราชวงศ์หนานได้อย่างไร มอบวิญญาณขององค์หญิง เพื่อแลกกับความดีความชอบที่ประเมินค่ามีได้ ดีมากเลยนะ ท่านหลี ที่แท้ก็เป็นเขานี่เอง ความอัปยศนับร้อยปี กลับเป็นเพราะมีไส้ศึกคอยบ่อนทำลาย มีหน้าล่ะ กองทัพหยวนถึงหลบเลี่ยงแนวป้องกันของทัพเราได้อย่างแม่นยำ หลี่จงเสียน เจ้าก็คือสุนัขรับใช้ที่ราชครูส่งมาแฝงตัวในราชวงศ์หนานและก็เป็นเจ้า ที่ผลักราชวงศ์หนานลงสู่เหวลึกทีละก้าว ฝ่าบาท กระหม่อมถูกใส่ร้ายพะยะค่ะกระหม่อมรับใช้ราชวงศ์หนานมากกว่า30 ปี จากผมดำจนผมขาวทุ่มเทแรงกายแรงใจจนหมดสิ้น การยกดินแดนก็เพื่อปกป้องราชสตาราการแต่งงาน เชื่อมสัมพันธ์ก็เพื่อความสงบสุข กระหม่อมจะเป็นสุนัขรับใช้ของราชสำนักหยวนได้อย่างไรฝ่าบาท พระปีศาจนี่ใส่ร้ายกระหม่อมเขาต้องการยุยงความสัมพันธ์ระหว่างฝ่าบาทกับเหล่าขุนนางเชื่อไม่ได้เด็ดขาดนะพะยะค่ะฝ่าบาท ท่านหลี่เป็นขุนนางเก่าแก่ถึง3 รัชกาลจะทำการคบคิดกับศัตรูทรยศต่อบ้านเมืองได้อย่างไร ใช่แล้วทำเช่นนี้แล้วเขาจะได้ประโยชน์อันใด พวกเป่าอิงอีกไม่นานจะส่งทูตมายังราชวงศ์หนาน 1 คือเพื่อรับประกันคำสาบานของเขา 2 คือเพื่อเปิดโปงการสมคบคิดกับราชครูถึงเวลานั้นทั้งพยานและหลักฐานครบครันการแก้ตัวก็ไม่มีประโยชน์ดีพยานหลักฐานครบครันงั้นเหรอดีจริงๆดีในเมื่อพวกเจ้าบีบคั้นข้างงั้นข้าจะพูดให้หมดข้าจะบอกพวกเจ้าให้ราชครูตอนนี้อยู่ที่แท่นบูชาใต้ดินในเมืองเปี้ยนเขากำลังใช้วิญญาณคนเป็นนับล้านในเมืองเพื่อหลอมยาอายุวัฒนะ เมื่อยาหลอมสำเร็จก็คือวันเส้นไหวพวกเจ้าทุกคน อะไรนะ ชีวิตคนนับล้าน เพื่อหลอมยาอมตะ นักพรปีศาจนี่ กล้าทำถึงเพียงนี้ มีหน้าล่ะ ช่วงไม่กี่วันนี้ ในเมืองเปี้ยนเหลียงถึงมีคนหายตัวไปอย่างปริศนาทหารจับตัวกบฏนี่มาให้ข้า พวกเจ้าหนีไม่รอดหรอกราชครูไม่ปล่อยพวกเจ้าไปแน่ ฝ่าบาท ตอนนี้ต้องหาแท่นบูชายันให้พบหยุดยั้งราชครูหลอมยาภายใน3 วันต้องทำลายแท่นบูชานั่นให้ได้ ราชครูหยวนถิงจะหลอมยาสำเร็จใน3 วันแต่ทั่วทั้งราชวงศ์ใต้ของเรากลับไม่มีใครสู้เขาได้เลย นี่จะทำอย่างไรดี แม้แต่ท่านอาจารย์เลี้ยวเฉินก็พลังวิญญาณสลายไปสิ้นพลังม่ารถถูกผนึกหรือว่าต้องทนดูชาวเมืองเปี้ยนเหลียงนับล้านจริงๆหรือ ท่านอาจารย์หยวนจริงวัดเสาหลินเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนา มีพระเถระผู้ทรงคุณธรรมมากมาย บัดนี้บ้านเมืองกำลังเผชิญภัยหวังว่าท่านอาจารย์จะยื่นมือเข้าช่วยนำพระเถระวัดเสาหลินร่วมกันต่อต้านราชครูฝ่าบาทสรรพสิ่งในโลกล้วนมีชะตากำหนดชาวเมืองเปี้ยนเหลียงต้องเผชิญเคราะห์กรรมนี้อาจเป็นลิขิตสวรรค์มิใช่สิ่งที่มนุษย์จะเปลี่ยนแปลงได้เหลวไหลสิ้นดี ไอ้โล้นอย่างแกพูดภาษาคนเป็นหรือเปล่า ชีวิตคนนับล้าน ในปากของแกกลับกลายเป็นชะตากรรม แสงวันๆเอาแต่พูดเรื่องเมตตากรุณาพอถึงคราวกลับทำเป็นทองไม่รู้ร้อน วัดเซาหลินได้รับการอุปถัมภ์จากราชวงศ์ใต้มานับร้อยปี ตอนนี้กลับจะวางเฉย อมิตาพุทธทอวัดเสาหลินจะปิดภูเขาและปิดวัดเป็นเวลา100 ปีทันทีเพื่อรักษาสายทานแห่งธรรมของราชวงศ์ใต้ไว้ก็ถือเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่ง บุญกุศลหรือพระพุทธเจ้าที่ท่านว่านั่นคือผู้ที่อยู่สูงส่งรับการสักการะบูชาจากสรรพสัตว์แต่กลับมองสรรพสัตว์เป็นดั่งมดปลวกเห็นคนจะตายก็ไม่ช่วยแบบนี้ยังจะเรียกว่ามีบุญกุศลอีกหรอ เหลียวเฉิน
เจ้าถูกมารครอบงำลึกเกินไปแล้ว ไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของพระธรรม ข้าไม่เข้าใจงั้นหรือข้ารู้แค่ว่าเมื่อ500 ปีก่อน ตอนที่องค์หญิงอันหยางสิ้นใจต่อหน้าข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ช่วยนาง ตอนนี้พระสตรรับล้านถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมท่านที่เป็นถึงพระผู้ใหญ่ก็ยังจะหันหลังกลับไปพระพุทธเจ้าแบบนี้ข้าไม่ศรัทธาก็ได้ ท่านเจ้าอาวาสไม่ได้เด็ดขาดสิทธิ์เซาหลินอาศัยแผ่นดินราชวงศ์ใต้ ก็ควรจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับราษฎรสิทธิ์ผู้นี้ ขออาสานำพระนักรบไปช่วยรบแม้จะต้องตายในสมรภูมิก็ตาม หุ้ยเหนิง สิทธิทรยศยังไม่สำนึกผิดอีก ถ่ายทอดคำสั่งของข้าวัดเส้าหลินปิดภูเขาทันที ผู้ฝ่าฝืนจะถูกลงโทษตามกฎของสำนัก ท่านเจ้าอาวาสท่านคิดผิดแล้ว เจ้ากลับไปเถอะการเดินทางครั้งนี้อันตรายมากพลังของราชครูนั้นล้ำลึกยากจะยังถึงเจ้าไม่จำเป็นต้องมา ไม่จำเป็นต้องอะไร ยังไงซะข้าก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน แทนที่จะรอวันสลายไปในวังหลวงข้าขออยู่กับท่านดีกว่า ต่อให้จะเป็นแค่วันเดียวก็ตาม แค่ชั่วครู่ชั่วยามเลี้ยวเฉินไม่ว่าจะยังไงก็ตามข้าจะอยู่เคียงข้างท่าน ไปด้วยกัน ข้าพลิกดูคัมภีร์เก่าแก่ในหอไตรปิฎกจนเจอวิธี แล้วนักพรนั่นฝึกวิชามารกลืนกินวิญญาณคนเป็นพลังพุทธะและพลังมารทั่วไปรับมือเขาไม่ได้เลย แล้วข้าควรทำยังไง เจ้าต้องปลดผนึกพลังมารแต่ห้ามเข้าสู่ด้านมืด เจ้าต้องพยายามรวมพลังพุทธะและพลังมาร500 ปีเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อบรรลุถึงขอบเขตที่ไม่เคยมีมาก่อน กายพุทธมารอ นี่ เจ้าจะทำได้เหรอ ตั้งแต่โบราณกาลมา ไม่เคยมีใครทำสำเร็จพุทธะกับมารอยู่คนละขั้วกัน หากฝืนรวมพลังเข้าด้วยกันอย่างเบา ก็ร่างระเบิดจนตายอย่างหนักคือดวงจิตสลาย ไม่มีแม้แต่โอกาสได้เวียนว่ายตายเกิด มีแต่ตายสถานเดียวก็ยังดีกว่านั่งรอความตายเฉยๆจะรอดหรือจะตายข้าก็ต้องลองดูสักตั้ง หลวงจีนน้อยไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ข้าก็จะอยู่เคียงข้างเจ้า ข้าจะไปดูลาดเราที่แท่นบูชาเอง พวกเจ้าระวังตัวด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าข้านึกว่าพวกเจ้าจะซ่อนตัวอยู่ในวังรอคอยไปเรื่อยๆ จนกว่าเมืองเปี้ยนจะกลายเป็นนรก หลวงจีนน้อย ถ้าอยู่นี่ พลังวิญญาณสูญสิ้น พลังมาถูกผนึกด้วยสภาพของเจ้า ในตอนนี้จะมีปัญญาอะไรมาหยุดขา ดูสารรูปของเจ้าตอนนี้สิ มีสิทธิ์อะไรมาขวางข้า ไออ่อนหัดอย่างเจ้าตอนนี้ แม้แต่จะถือรองเท้าให้ข้า เจ้าก็ยังไม่คู่ควร ปล่อยชาวบ้านพวกนั้นไป ปล่อยพวกเขาไป555ทั้งหมดล้วนเป็นตัวยาสำหรับวิชาอมตะของข้า ปล่อยพวกเขาไป แล้วใครจะช่วยให้ข้าเป็นอมตะ แต่ว่าเห็นแก่ที่เจ้าคลั่งรักขนาดนี้ข้าจะให้โอกาสเจ้าสักครั้งก็ได้ ยาเม็ดทิพนี้ข้าปรุงขึ้นมา3 เม็ดหนึ่งข้ากินเอง ส่วนเม็ดนี้ก็ให้นางกินได้ กินเข้าไปแล้วไม่เพียงแต่จะรอดชีวิต แถมยังอายุยืนยาวเท่าฟ้าดิน
เจ้าปกป้องนางมา500 ปี ก็เพื่อให้นางมีชีวิตรอดไม่ใช่หรือไง ตอนนี้โอกาสอยู่ตรงหน้าเจ้าแล้ว ท่านแม่ ไม่ต้องไปสนใจชีวิตของพวกมดปลวกนี่หรอก ถึงตอนนั้นข้าปรุงยาสำเร็จแล้ว พวกเจ้าก็เป็นคู่รักเทวดาของพวกเจ้า ไปต่างคนต่างอยู่ ไม่เกี่ยวข้องกัน ดีไหม ข้าไม่เอายานี้แลกมาด้วยชีวิตของชาวบ้าน งั้นเจ้าก็รอให้วิญญาณสลายไปเลยแล้วกัน อะไรกัน ตัดสินใจยากเหรอก็ใช่แหละนะ ข้างหนึ่งคือคนรักสุดหัวใจ อีกข้างคือผู้คนทั้งใต้ล้า เป็นใครก็เลือกยากทั้งนั้น หลวงจีนน้อย อย่า อย่า ขอโทษข้าแค่ต้องการ ให้นางรอดซิว หลวงจีนน้อย ที่ข้ามีชีวิตอยู่ ก็เพื่อจะได้ท่องไปทั่วล้ากับเจ้า หากข้าต้องใช้ชีวิตคนเป็นล้านมาแลการมีชีวิตอยู่เช่นนี้ข้าไม่ชอบ พุทธกับมารเดิมทีก็ไร้ขอบเขตสรรพสัตว์ล้วนโปรดได้ข้าต้องการให้ราษฎรทั่วหลา และเจ้า ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป จักจันแฝด ร่างพุทธมาหลอมรวมเป็นหนึ่ง ได้สำเร็จ หลวงจีนน้อยเหลืออีกเพียงวันเดียว นางจะต้องตายวันพรุ่งนี้ ข้าจะนำทัพ300,000 นายบุกโจมตีเมืองนี้ ถึงตอนนั้นข้าจะรอให้เจ้ามาอ้อนวอนข้า ซิวหลวงจีนน้อยข้าคงจะทนไม่ไหวแล้ว ก่อนที่ข้าจะตาย เจ้าท่องไตรสรณคม4 ประการให้ข้าฟังอีกครั้งได้ไหม ข้าต้องการเพียงไตรสรณคม3 ประการ ขอยึดคุณหนูซิ่วเป็นที่พึ่ง ขอยึดซิ่วเป็นที่พึ่ง ขอยึดเจ้าเป็นที่พึ่ง หากพุทธองค์ไม่โปรดเจวข้าจะโปรดเอง ในที่สุดครั้งนี้ก็ไม่พลาดเจ้าไปอีก เจ้าเป็นใคร ทำไมถึงเหมือนข้าเช่นนี้ ข้าชื่อชีซิว คือเจ้าเมื่อ500 ปีก่อน 500 ปีก่อน เจ้า องค์หญิงอันหยาง ซิวที่แท้500 ปีมานี้ เจ้าอยู่ข้างกายข้ามาตลอด 500 ปีมานี้ข้าสิงสถิตอยู่ในพระธาตุนี้มาตลอด เจ้ารู้หรือไม่ ประโยชน์ที่แท้จริงของพระธาตุนี้ มิใช่ว่าหวังให้ข้าบรรลุเป็นพุทธะ เพื่อต่อชีวิตข้าหรอกหรือ 500 ปีก่อนเขาช่วยเจ้า ไม่ใช่เพราะเมตตา แต่เป็นแผนการ เด็กคนนี้มีความยึดติดลึกล้ำบำเพ็ญเพียร500 ปี
ต้องสร้างรากฐานพุทธะได้แน่วิญญาณขององค์หญิงนั่นมีพลังอีก500 ปีให้หลังจะต้องกลับชาติมาเกิดเพื่อล่อลวงเขาให้เข้าสู่ด้านมืดพุทธะและมารรวมเป็นหนึ่งเป็นภาชนะที่ดีที่สุดให้ข้ายึดร่างพอดี ท่านเจ้าอาวาสได้โปรดช่วยฉีซิ่วด้วย พระธาตุตัวนี้จะช่วยต่อชีวิตเจ้าได้ รอจน500 ปีให้หลังได้บรรลุเป็นพุทธะก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ เขาคำนวณไว้แล้วว่าเจ้าจะช่วยข้าและบำเพ็ญเพียรต่อไปคำนวณไว้แล้วว่าสิวๆอย่างเจ้าจะกลับชาติมาเกิดกระตุ้นความยึดติดของข้าและยังคำนวณไว้แล้วว่าเจ้าจะยอมเข้าสู่ด้านมืดเพื่อซิวๆเจ้าที่หลอมรวมพุทธะและมารคือร่างกายของปรมาจารย์พุทธะอมตะของเขาพระธาตุนี้แท้จริงแล้วคือสิ่งที่เขาสร้างขึ้นภาชนะสำหรับยึดร่างหลวงจีนเถ่านั่นก็คือราชครูแห่งหยวนถิงเขาตั้งแต่ต้นจนจบก็เพื่อที่จะยึดร่างของเลี่ยวเฉินหลวงจีนน้อยคิดดูให้ดีแล้วหรือยังขอเพียงเจ้ายอมจำนนแต่โดยดียอมสวามิภักดิต่อข้าจะมอบยาอายุวัฒนะให้เจ้า1 เม็ดไม่จำเป็นเจ้าไม่ได้อยากให้นางมีชีวิตอยู่หรอกหรือทำไมถึงยอมแพ้เร็วนักล่ะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วเจ้าฟื้นขึ้นมาได้อย่างไรข้าใช้พระธาตุที่พระอาจารย์ผู้บรรลุธรรมมอบให้ช่วยชีวิตซิวๆกลับมาพวกเจ้ากล้าดียังไงพูดไปก็ไร้ประโยชน์วันนี้ในปีหน้าจะเป็นวันครบรอบวันตายของเจ้าคุ้มครององค์หญิงเชื่อมั่นในพระผู้ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครององค์หญิงเชื่อมั่นในพระผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจารย์เลี่ยวเฉินเราและราษฎรเมืองเปี้ยนจะร่วมเป็นร่วมตายกับท่านปกป้องเมืองเปี้ยนจนตัวตายพิทักษ์แผ่นดินของเราปกป้องเมืองเปี้ยนจนตัวตายพิทักษ์แผ่นดินของเราหลวงจีนน้อยไม่ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอไม่ว่าจะเป็นแผนการหรือจะเป็นชะตากรรมก็ตามสิ่งที่ข้าปกป้องไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่ปีศาจแต่คือเขาคือพวกเขาคือชีวิตชีวาบนโลกมนุษย์ใบนี้บุกตีเมืองเปี้ยนให้แตกสังหารหมู่ทั้งเมืองเป็นพระเถระจากวัดเซ้าหลินพวกเขามาช่วยเสริมกำลังแล้วท่านอาจารย์หยวนจริงต้องเปลี่ยนใจแล้วแน่ๆพระเถระเซ้าหลินมีพุทธธรรมล้ำเลิศมีพวกเขาคอยช่วยเหลือโอกาสชนะก็ยิ่งมีมากขึ้นท่านราชครูคนผู้นี้มีทั้งพุทธะและมารอยู่ในร่างเดียวเข้าสู่หนทางแห่งมารแล้วเกรงว่าจะเกิดภัยพิบัติขอท่านราชครูโปรดกำจัดจอมารตนนี้ด้วยเพื่อปกป้องความสงบสุข100 ปีของเซ้าหลินเพื่อปกป้องความสงบสุขของราชวงศ์หนานอะไรนะหยวนจริงเจ้าบ้าไปแล้วเหรอท่านอาจารย์เลี่ยวเฉินเพื่อชาวเมืองเปี้ยนเฉิงของข้าถึงกับยอมสละชีวิตต่อสู้แต่เจ้ากลับใส่ร้ายว่าเขาเป็นจอมมารอชื่อเสียงของเซ้าหลินถูกเจ้าทำลายจนหมดสิ้นแค่ปิดวัดเอาตัวรอดมันยังไม่พออีกหรอยังจะช่วยคนชั่วทำเรื่องเลวร้ายอีกท่านราชครูโปรดพิจารณาให้ถ่องแท้หากไม่กำจัดมันตนนี้ภัยพิบัติจะไม่มีที่สิ้นสุดในฐานะเจ้าอาวาสวัดเซ้าหลินสุดท้ายก็ยังไม่เข้าใจว่าพุทธะคืออะไรหยวนจริงลุกขึ้นเถอะความตั้งใจที่จะปกป้องเสาหลินของเจ้าอาตมารับรู้แล้วเป็นเจ้าจริงๆด้วยเขาคือพระเท่าเมื่อ500 ปีก่อนปณิธานของปรมาจารย์จะสำเร็จแล้วปณิธานจะสำเร็จแล้วเลี่ยวเฉิน500 ปีแล้วในที่สุดเจ้าก็กลายเป็นในแบบที่อาตมาต้องการทั้งพุทธะและมารในร่างเดียวภาชนะหลอมรวมที่สมบูรณ์แบบ
ถึงเวลาที่ต้องเก็บตาข่ายแล้ว ภาชนะที่สมบูรณ์แบบ ถึงเวลาเก็บตาข่ายแล้ว 500 ปีมาแล้ว เจ้าช่วยข้ามอบพระธาตุให้เกลียกล่อม ให้ข้าบำเพ็ญเพียรเป็นพุทธะที่แท้ขาก็เป็นของเจ้ามาโดยตลอดหมากตัวหนึ่งบนกระดาน เจ้าคำนวณไว้แล้วว่า ความยึดติดของข้าฝังรากลึกคำนวณไว้แล้วว่าข้าจะยอมเข้าสู่ทางมารเพื่อซิวคำนวณไว้แล้วว่าพุทธะและมารจะหลอมรวมกันในกายข้าได้หมากกระดานนี้ เจ้าเดินได้ยอดเยี่ยมจริง 500 ปีก่อนข้าช่วยเจ้าไว้กลางทุ่งหิมะ มอบโอกาสให้เจ้ามีชีวิตอมตะ เดิมทีตั้งใจให้เจ้าบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จเป็นกายทองบริสุทธิ์ เพื่อเป็นรากฐานสู่การเป็นพระพุทธเจ้าสูงสุดของข้า แต่เจ้าดันทำเพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง เกือบจะตกสู่ทางมารเกือบจะทำลายแผนการใหญ่ของข้า ถ้าไม่ใช่นางกลับชาติมาเกิดก่อกวนป่านนี้ เจ้าคงสำเร็จเป็นพุทธะไปแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นก็จะสามารถยึดร่างเจ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าสูงสุด เมื่อถึงตอนนั้นสามภพก็จะเขาพยายามเกรงมันจะไม่ใช่เรื่องที่วิเศษหรอกหรือ ๆ เรื่องวิเศษงั้นน่ะหรือใช้ชีวิตคนเป็นล้านมาปรุงยา ต่อชีวิตด้วยการสังเวยผู้อื่น มองทุกชีวิตเป็นเพียงหมากบนกระดาน นี่น่ะหรือคือสิ่งที่เจ้าเรียกว่าพระพุทธเจ้าสูงสุด เจ้าไม่เข้าใจ นี่ต่างหากคือพระพุทธเจ้าสูงสุด เจ้าบำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าที่นิรันดรแต่ข้าบำเพ็ญเพียรเพื่อหัวใจที่จริงแท้เพียงชั่วชีวิตพุทธะมิอาจยอมรับรักโลภโกรธหลงเหล่านี้ได้ และต้องแลกมาด้วยการละทิ้งหัวใจที่จริงแท้เช่นนั้น พุทธะเช่นนี้ข้าขอละทิ้ง หลวงพี่น้อย ท่านไปไหนข้าไปนั่น หลวงพ่อพูดถูกแล้ว พวกเราเชื่อหลวงพ่อ หลวงพ่อพูดถูกแล้ว พวกเราเชื่อหลวงพ่อ ดื้อดานไม่สำนึก ในเมื่อไม่ยอมเป็นภาชนะของข้าแต่โดยดีข้าก็จะทำลายเจ้าด้วยมือของข้าเอง แล้วค่อยปั้นมันขึ้นมาใหม่ งั้นข้าจะทำลายเจ้าด้วยมือของข้าเอง แล้วค่อยสร้างขึ้นมาใหม่ คุ้มกันท่านนักบวชคุ้มกันองค์หญิง ทำลายกระดานหมากของข้าหรือแค่พวกเจ้าสองคนน่ะเหรอ เจ้าเด็กเมื่อวานซืน เนรีน้อย เมื่อ500 ปีก่อน องค์หญิงอันอย่างสิ้นชีพ เพื่อปกป้องราษฎร500 ปีให้หลังข้าสู้ เพื่อปกป้องเจ้า พวกเราไม่เคยเป็นหมากบนกระดานของเจ้า แต่เป็นคนที่จะทำลายกระดานหมากของเจ้า อธิตาย รังแกเด็กผู้หญิง จะนับเป็นความสามารถอะไรได้ ไอ้โลนเทาคราวก่อนให้เจ้ารอดไปได้คราวนี้ไม่มีโชคช่วยแล้วล่ะ เจ้าใช้สัตว์หาชีวิตเป็นหมาก สมควรเข้าสู่วัดสงสารเพื่อชำระบาปได้แล้ว กำจัดเจ้าก่อนเพื่อบรรลุความเป็นพระพุทธนิรันดรของข้า แล้วค่อยกำจัดพวกเจ้าเดนมนุษย์ให้สิ้นซาก ถ่วงเวลาให้พวกเขา
ไม่นะ พระพุทธนิรันดรของข้า แผนการ 500 ปีสุดท้าย เจ้าก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ไปสำนึกผิดที่ก้นบึ้งแม่น้ำลืมเลือนเถอะ จบแล้ว ความยึดมั่นถือมั่น 500 ปี กระดานหมาก 500 ปี สุดท้ายก็ไม่อาจเทียบเท่าความจริงใจได้ หยวนจริง เจ้ารู้หรือไม่ว่าผิด ข้าเพียงแต่เพื่อความสงบสุข100 ปีของเซาหลิน สงบสุขหรือ เจ้าช่วยทอราชทำชั่วสงฆ์คบคิดกับพระปีศาจ ใช้ชื่อเสียงของเสาหลิน ปกปิดคดีฆาตกรรม นี่นะหรือคือความสงบสุขที่เจ้าพูดถึง เมื่อพันปีก่อน ท่านปรมาจารย์ตักหมอข้ามแม่น้ำด้วยต้นอ้อเพียงต้นเดียว เผยแผ่ธรรมะเพื่อโปรดสรรพสัตว์ ไม่ใช่หลักการช่วยเหลือคนชั่ว ท่านอาหุยเหนิงพูดถูก วัดเสาหลินของเราไม่มีทางเป็นหมากในแผนการร้ายเด็ดขาด ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วพูดถูกแล้ว ปากเจ้าบอกว่าจะปกป้องเซาหลิน แต่กลับทำให้อารามพันปีต้องอับอายหยวนจริง วันนี้ข้าจะทำลายวรยุทธ์ของเจ้าไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อคืนความบริสุทธิ์ให้แก่เซาหลิน ข้าผิดไปแล้ว เป็นข้าที่ถูกอำนาจบังตา ไปสำนึกผิดต่อหน้าพระพุทธเถิด พระอริยสงฆ์โปรดโลก องค์หญิงเพื่อปวงประชาพระอริยสงฆ์โปรดโลก องค์หญิงเพื่อปวงประชา พิธีการต้อนรับขั้นสูงสุดของเซาหลินเพื่อต้อนรับผู้สืบทอดพุทธธรรมที่แท้จริง พระอริยสงฆ์องค์หญิง วันนี้เรามาในฐานะสามัญชนเพื่อแสดงความยินดี สิ่งที่พวกท่านทำลายไม่ใช่โชคชะตา แต่เป็นโซ่ตรวนในใจคน ฝ่าบาทชมเกินไปแล้ว พวกเราแค่ทำในสิ่งที่ควรทำ พระอริยสงฆ์ช่วยชีวิตพวกเราองค์หญิงคุ้มครองพวกเราให้ปลอดภัยร่มคันนี้คือน้ำใจของชาวเมืองเปี้ยน ที่ใดมีเจตจำนงของปวงประชา ที่นั่นย่อมมีพุทธธรรม รับสนองพระบรมราชโองการ องค์จักรพรรดิมีราชโองการว่าสิทธิพุทธะเลี้ยวเฉินกับการกลับชาติมาเกิดขององค์หญิงอันยาง อู่ซิวซิ่วห่วงใยไพร่ฟ้าประชาชี ปราบมารพิทักษ์ทำพระราชทานสมรสให้เป็นคู่จอมยุทธใจพุทธะเพื่อพิทักษ์แผ่นดินตลอดไป หลวงจีนน้อยไหน ท่านบอกว่า พระสงฆ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกหรอกหรือ เพราะเจ้าคือโลกีของข้า ฮ่ามานี่ ดื่มหลาวมงคล สมรสจอกนี้สัก ขอมอบกายให้เจ้า คุณหนูซิว ท่านนักบวชศักดิ์ดิสิทธิ์องค์หญิง นับแต่นี้ไปวัดเสาหลินจะยึดท่านนักบวชศักดิ์ดิสิทธิ์เป็นหัวเรือใหญ่ กระบี่เล่มนี้จงปกป้องราษฎรแทนเจิ้น ข้าไม่ต้องการกระบี่เล่มนี้ ข้าต้องการเพียงให้ใต้หลาสงบสุข บทเพลงแห่งขุนเขาและพงไพร บุญคุณความแค้น 500 ปี ก็ขอให้จบสิ้นลง คุณหนูซิว ในช่วงชีวิตที่เหลือจากนี้ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย